สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อจรัญธิตธรรมโมวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ได้ผลเรามาฟังหลวงพ่อจรัญท่านเทศสอนด้วยกันครับวันนี้นับว่าเป็นวันธรรมสวนะเป็นวันพระขึ้น8 ค่ำตามอันดับแล้วแต่คำว่าวันพระที่เรากล่าวกันมาทุกวันพระว่าเราเข้ามาสู่ในโรงอุโบสถอันนี้เป็นด้านวัตถุคืออุโบสถในภายนอกของโบสถ์แต่ที่เรามาเพื่อสร้างกุศลเพื่อเข้าโบสถ์ในภายในมีจิตใจเป็นมหากุศลทุกคนได้ไม่เท่ากันเพราะทุกคนนี่มีจิตเป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างแต่การสร้างกุศลภายนอกให้น้อมมาภายในในวันอุโบสถในวันพระคำว่าพรอันประเสริฐล้ำเลิศคือวันพระท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายในฐานะเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกายอมรับตั้งใจทำด้วยความตั้งใจที่ยอมรับปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยสอนไม่อยากนักธรรมะอยู่ที่ตัวเราครบคำว่าอุโบสถที่เรามารักษาอุโบสถในวันพระก็เนื่องจากว่าอุโบสถนี่เป็นปรากฏชัดที่เรามาเข้าสู่โรงอุโบสถแต่โรงอุโบสถเป็นด้านวัตถุแต่ให้รักษาอุโบสถมีกำหนดจิตใช้สติปัญญาจิตใสใจสะอาดอุโบสถจึงปรากฏชัดที่เราเรียกว่ารักษาอุโบสถในวันธรรมสวนะแต่แล้วเราก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้ทุกคนก็ลุกลี้ลุกลนเข้ามาในโรงอุโบสถในด้านวัตถุในด้านจิตใจหาความสุขไม่ได้จะสดชื่นไม่ได้เลยคำว่าสดชื่นในที่นี้ต้องปฏิบัติจึงจะได้และแสดงออกจึงจะครบมีกำหนดนับอุโบสถในวันธรรมสวนะคนไทยชาวพุทธเราเดี๋ยวนี้ไม่รู้คำว่าอุโบสถภายนอกไหนเลยอุโบสถภายในจะเข้าใจแค่อุโบสถคือแปลว่าโบสถ์เนี่ยก็ยังไม่เข้าใจในด้านวัตถุในด้านรูปธรรมก็ยังไม่มีกิจกรรมในโรงอุโบสถไหนเลยเราเข้ามาสู่โรงอุโบสถทำให้จิตใจใสสะอาดหมดจดได้มันไม่มีทางเสียแล้วเพราะคนที่ตั้งใจจะเข้าสู่วัดปฏิบัติอุโบสถมีการกำหนดจิตไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยเป็นการแก้ปัญหาในจิตในใจให้สดใสใจสะอาดหมดจดจึงเรียกว่าอุโบสถมีกำหนดจิตให้มีข้อคิดให้เราได้ชีวิตผู้มีปัญญาเรียกว่าอุโบสถแต่สดใสใจไม่สะอาดไม่หมดจดก็เรียกอุโบสถไม่ได้แต่เรามารักษาตามประเพณีในวันธรรมสวนะเราจะเห็นในวันเข้าพรรษามากมายหลายวัดก็ตั้งใจไปวัดกันทั้งนั้นแต่วัตถุก็ยังไม่ทราบไหนเลยจิตใจจะเข้าไปลึกซึ้งในโรงอุโบสถมีกำหนดจิตได้เพราะขาดการปฏิบัติธรรมนั่นเองเพราะไม่มีการปฏิบัติธรรมคือหมายความอะไรหมายความปฏิบัติตัวเราให้เข้าวัดให้มีกฎเกณฑ์วิธีการในข้อปฏิบัติแต่แล้วเราก็ไม่เข้าใจเลยเราก็มาอยู่ในโรงอุโบสถไม่ได้สดในภายในภายนอกเราไม่เข้าใจภายในก็สกปรกจิตใจก็ลามกออกไปนอกประเด็นนี้จะเรียกว่าอุโบสถไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอุโบสถนี้เนี่ยหมายความวันพระที่เราจะต้องรักษาจิตรักษาใจเอาอะไรมารักษาใจมีการปฏิบัติธรรมนั่นเอง
การปฏิบัติธรรมนี่เป็นการรักษาจิตให้เราจิตนี้มีข้อคิดให้สูงขึ้นให้จิตของเราได้มีความชื่นบานสดชื่นมีความเกษมสำราญในจิตจึงได้รู้ผิดรู้ถูกในวันอุโบสถแต่เราก็ไม่รู้มารักษามานานจนหัวงอกหัวดำที่เข้าสู่วัดเลยก็วัตถุที่เรียกว่าอุโบสถในวันธรรมสวนะจึงไม่รู้ไม่มีความเข้าใจในแง่นี้เลยวันพระก็ห่างเหินกันไปไม่จำต้องกล่าวว่าวันพระที่ห่างเหินเดี๋ยวนี้ในปฏิทินส่วนใหญ่ไม่มีขึ้นแรมในวันพระส่วนมากก็เป็นวันที่มีศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ไปตามเรื่องแล้ววันที่1ถึงวันที่30และวันที่31ไปตามเดือนนั้นๆเท่านั้นเองแต่วันพระที่จะกำหนดจดจำในชีวิตให้จิตใจใสสะอาดแม้แต่วันเดียวก็ไม่มีแล้วไหนเลยแล้วเราจะเข้าสู่ในธรรมสัมมาปฏิบัติได้เราจึงปฏิบัติกันไม่ได้ในแง่นี้เลยคนเราก็มีแต่ปัญหาแก้กันไม่จบครบในปัญหาคำว่าคนนี่ไม่สมบูรณ์แบบเพราะจิตใจนี่ไม่สดใสมันอยู่ในข้อปฏิบัติทั้งหมดเพราะวันพระเรามาเข้าสู่โรงอุโบสถเห็นสง่าตาคนที่มีจิตใสใจสะอาดบริสุทธิ์หมดจดจะมองเห็นพระพุทธรูปสง่างามปฏิบัติกรรมเปรียบเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อยู่ในโรงอุโบสถนี้เยี่ยมประพายชายพัดดูพระหัตถ์ก็เรียบร้อยดูพระพักตร์นาสิกก็ดีมีปัญญาดูพระเกศมาลาก็ชุ่มชื่นกลืนอยู่ในหัวใจเครื่องต่างบูชาอามิสบูชาทั้งพุ่มดอกไม้นานาชนิดตั้งเริ่มต้นดอกไม้เทียนธูปสง่างามที่เรียกว่าดอกไม้สูงกว่าเทียนเทียนสูงกว่าธูปมีหลักปฏิบัติอยู่ในนี้ครบแล้วแต่เราดูไม่เป็นในวัตถุนี้ไหนเลยเราจะเข้าไปถึงจิตใจเราได้เพราะเราไม่ศึกษาเราไม่สนใจในความรู้นี้เราสนใจอย่างเดียวคือชาวพุทธที่เรามักง่ายมักได้กันต้องการจะไปสวรรค์ต้องการจะไปนิพพานเท่านั้นเป็นความต้องการของชาวพุทธยุคใหม่อยากจะได้ไปสวรรค์อยากไปมีความสุขอยากจะมีความเจริญรุ่งเรืองทางนั้นแต่จิตใจยังไปไม่ไหวไปไม่ได้เลยเพราะขาดข้อวัดข้อปฏิบัตินี้ไปจึงไม่มีจิตใจส่องแสงสว่างทางใจแต่ประการใดมีแต่สร้างปัญหาตลอดรายการคนที่สร้างปัญหานั้นคนไม่มีปัญญาคนไม่มีความคิดที่โบราณบัณฑิตจึงกล่าวไว้คนนี้ไม่มีความคิดเลยความคิดต่ำเพราะเหตุใดจึงกล่าวเช่นนั้นก็เนื่องจากคนโบราณเขาประสบการณ์มามากมายคนเดี๋ยวนี้มีปัญญาหางอึ่งแต่มีความรู้สูงแต่ปัญญาต่ำจิตใจต่ำเปลี่ยนใหม่ว่ามีความรู้เรื่องนักวิชาการแต่กิจกรรมไม่เอาเพราะจิตไม่ใสใจไม่สะอาดไม่หมดจดสกปรกเหลือหลายมีแต่สร้างปัญหาแก้ปัญหาไม่ได้ก็เข้าในหลักที่ว่ามักง่ายกับมักได้เห็นแก่ตัวเกินไปคนที่ดีมีปัญญาเขาจะไม่เห็นแก่ตัวเขาจะต้องไม่กลัวลำบากความยากเขาไม่เกิดขึ้นในอนาคตเพราะมีแต่การแก้ปัญหาไม่ได้สะสมเหมาะหมมในการปัญหาเกิดขึ้นจึงมีการตัดปัญหาการเจริญวิปัสสนาเรียกว่าปัจจุบันคำว่าปัจจุบันเท่านี้นักปฏิบัติยังไม่เข้าใจปัจจุบันธรรมการกระทำให้เกิดผลในอานิสงส์ปัจจุบันคือขณะนี้เป็นของเราไม่นึกถึงอดีตที่ผ่านพ้นไปแล้วมันไม่กลับมาวันเวลาก็ล่วงไปเปล่าปราศจากประโยชน์ไม่ได้กลับมาอีกแต่เราไปดึงมันกลับมาเองทำให้เราเศร้าหมองใจก็อดีตเป็นการสร้างปัญหาให้เกิดยุ่งยากในอนาคตจึงได้ปราลบอนิจจังทุกขังอนัตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาทันทีพระพุทธเจ้าทรงสอนชัดเป็นการสอนที่แบบไม่ง่าย
ที่ฟังได้ไม่ยากนักคืออนิจจังไม่เที่ยงโลกมนุษย์นี้มีเที่ยงที่ไหนมีแน่ที่ไหนมีความจริงที่ไหนในโลกมนุษย์มีแต่ความหลอกลวงกันตลอดเวลาการรูปร่างของเรามันก็หลอกอยู่ดูในกระจกทุกวันเถอะมันหลอกทุกวันมันล้อเราทุกวันในกระจกนั้นในเงานั้นมันล้อมันหลอกคือนิมิตผู้ปฏิบัติโปรดทราบนิมิตนั้นเป็นการกระจกส่งเงาหลอกลวงเราทุกวันให้เราหลงไปในกลวิธีของมันคือมารร้ายพระพุทธเจ้าจึงได้ให้กำหนดจิตใช้สติปัญญาเพ่งดูภาวนาว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นอนิจจังไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์อย่างนี้อนัตตาความหมดจดและปลอดภัยคือตัวปัญญาเรียกว่าอนัตตาหมดจดแล้วสะอาดแล้วดีแล้วเข้าใจแล้วซึ้งแล้วเป็นอนัตตาจะไม่กลับเวียนวนไปหาที่เก่าคือนิจจังอีกแล้วความไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันก็ผ่านพ้นไปแล้วจากความมีในจิตใจเราทำอะไรก็หาเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้เลยมีความหมายอย่างนี้เข้าที่นี้ปัจจุบันธรรมการปฏิบัติธรรมนี่มีประโยชน์สำหรับผู้เจริญกุศลผู้ตั้งใจแล้วผู้มีศรัทธาแล้วผู้ปลูกใจเข้าสู่จุดมุ่งหมายแล้วนิสัยปัจจัยในแบบอย่างที่กระทำได้เป็นหาแบบในอารมณ์เพราะอารมณ์นี้มันเป็นอนิจจังอารมณ์จิตของเรานี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยงมันมีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่นในจิตใจเรากลับไปกลืนมันเข้ามาคือโอคืนก็อมขมก็ต้องกลืนเข้าไปกลืนเข้าไปฝังไว้ในจิตใจจนเป็นสันดานตลอดมาจึงการชอบไม่ชอบมันอยู่ที่กุศลอกุศลมันอยู่ที่คนมีเวรมีกรรมมันอยู่ที่คนกระทำไม่ดีก็สร้างสรรค์ฐานะที่ไม่ดีไว้ในจิตใจเลยก็จิตใจก็ต้องแผ่พยงออกมาเป็นกรรมจากการกระทำนี้มีความสำคัญมากท่านทั้งหลายไม่เข้าใจในเรื่องนี้ที่เรามารักษาอุโบสถนี่มีกำหนดการมาช้านาน 2,000 กว่าปีแล้วสดใสอยู่ในตัวของเราอุโบสถคือเป็นโรงกายกับจิตโรงอุตสาหกรรมอุโบสถเรียกว่าโรงอุโบสถที่เรานั่งนี่เป็นอุโบสถวัตถุคือแสดงรูปธรรมให้แจ้งชัดได้ว่านี่โรงอุโบสถมีสัญลักษณ์กำหนดว่าให้บวชนาคได้มีสัญลักษณ์ในเสมาให้ทำสังฆกรรมได้นี่วัตถุกิจกรรมของประสงค์อยู่ในโรงอุโบสถในภาคต้นของการเข้ามาสู่โรงอุโบสถโรงอุโบสถนี่มันสดอยู่ตลอดเวลาการมีความหมายพระดีอยู่ในโบสถ์พระไม่โกรธอยู่ในสระพระตะกระอยู่บนกุฏิบอกไว้ชัดนี่อุโบสถถ้าสดแท้แล้วอันนี้พระดีแน่ก็คือตัวเรานั่นเองตัวเราเข้าถึงอุโบสถให้มันสดชื่นทั้งภายนอกภายในมีสติปัญญาแช่มชื่นเบิกบานแววใสพระดีอยู่ตรงนั้นอยู่ที่ไหนล่ะพระในโบสถ์วัดอภวันหรือโบสถ์วัดไหนเปล่าเลยอยู่ที่โบสถ์ของเราอุโบสถของเราเรียกว่าโบสถ์มีความหมายอย่างนั้นถ้าหากว่าเข้าโบสถ์ถูกต้องสดใสใจสะอาดบริสุทธิ์ก็เรียกว่าพระประธานมีกิจการงานมากในอุโบสถของตนไม่ใช่มานั่งอยู่ในโบสถ์แล้วไปสวรรค์นิพพานกันกลับไปนรกก็มีคนที่มาอยู่ในโบสถ์นี่ไปนรกที่แย่เพราะเข้าโบสถ์ในรูปธรรมแต่ในด้านนามธรรมไม่รู้คำว่าโบสถ์อยู่ที่ไหนไอ้อย่างนี้เราสร้างไว้เนี่ยเพื่อเป็นกิจกรรมเพื่อมาบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ตนในโรงอุโบสถนี้เข้าไปถึงโบสถ์คือโบสถ์ของจิตร่างกายสังขารทั้งหลายรูปธรรมนามธรรมเป็นโบสถ์ของเราจิตที่จะเข้าถึงในธรรมะในโบสถ์นี้ก็คือโบสถ์ของเราน้อมนึกในด้านวัตถุเข้ามาโบสถ์มีเสามีหลังคามีกระเบื้องมุงแล้วก็ไปลงโบสถเป็นกิจกรรมของประสงค์ที่จะต้องมีประโยชน์ต่อประชาชนในการกระทำคล้ายว่าขันธกูฎีขององค์พระชินสีศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรียบเทียบอย่างนั้นว่าสถานที่ของพระพุทธเจ้า
จึงเรียกว่าเขตพุทธาวาสเป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็พระพุทธเจ้ามาใส่โบสถ์เราโบสถ์ของเราคือตัวเรารักษาพระพุทธเจ้าไว้ในโบสถ์ของเราคือจิตให้ใช้สติปัญญาสัมมาทิภาวนาเกิดขึ้นในตัวเราจึงจะเรียกว่าสดใสในโรงโบสถ์มีกำหนดองค์8ประการคือรักษาศีลคำว่าทานเพื่อจะสร้างสรรค์ความโลภตัดโลภโกรธให้ได้นี่ทานเราจะได้รู้ว่าความโลภมันเป็นอย่างไรศีลเพื่ออะไรหรือเพื่ออะไรเพื่อต้องการให้เราทั้งหลายไปสวรรค์ได้อย่างดีสะดวกดีคือศีลมารยาทดีเป็นอาจินประกอบถิ่นฐานอาชีพการงานอยู่ในศีลาจารวัตรข้อนี้ก็ขยับไปถึงสวรรค์ได้แน่นอนคือศีลทานนี้เพื่อตัดความโลภบริจาคทานเท่านั้นแต่บางคนก็ยังไม่อยากจะบริจาคเหนียวแน่นอยู่ในจิตใจนี่มีความหมายอย่างนั้นขยับเคลื่อนย้ายไม่ได้มันก็แก้ไขไม่ได้โดยวิธีนี้การบำเพ็ญศีลก็ต้องการให้เราเข้าสู่จุดมุ่งหมายของบุคคลเพื่อเป็นอริยชนบุคคลเป็นมนุษย์จิตใสใจสะอาดบริสุทธิ์อยู่ที่ศีลก้าวขึ้นมาคือสวรรค์ทานอย่างเดียวไปสวรรค์ไม่ได้ไปไม่ได้แน่คือตัดความโลภออกในจิตใจในสันดานเท่านั้นยังไม่สามารถจะก้าวขึ้นไปความสะดวกถึงสวรรค์ได้คนที่ไปสวรรค์ไม่ใช่ว่าทำทานบาท2 บาท100 200ช่าง2ช่าง1,000 2,000แล้วไปสวรรค์อันนี้มาตัดความโลภเท่านั้นแต่สวรรค์ต้องมีคุณธรรมคือศีลเป็นคุณสมบัติของมนุษย์แล้วให้จิตใสใจสะอาดบริสุทธิ์จึงเรียกว่าสวรรค์ความสะดวกสบายได้จากศีลสุคติเป็นที่ได้โภคทรัพย์เป็นที่มีคุณสมบัติก็จะได้เกิดขึ้นในการบำเพ็ญอย่างนี้มีความหมายอย่างนั้นภาวนานี้ทำให้จิตใสใจสะอาดบริสุทธิ์พระองค์ภาวนาเพื่อจะรู้อาสวะกิเลสเป็นเหตุทำลายเรามันอยู่ในห้องภาวนานี้ทั้งหมดเป็นการกำหนดจิตใช้สติสัมปชัญญะรวมรัดภาวนาเป็นการที่กำจัดขัดกิเลสให้เบาบางลงไปทำให้จิตบริสุทธิ์ได้อย่างดีสุดแต่ศีลนั่นจิตบริสุทธิ์ไม่ได้เหมือนเราขยับขยื่นเคลื่อนจากทานให้ร่ำรวยดลบันดาลรักษาคุณสมบัติจุดศีลทำให้ได้รับความสะดวกในสุขติและพิภพแห่งมนุษย์ทำให้มนุษย์มีโภคสมบัติอย่างดีที่สุดสะดวกที่สุดสบายที่สุดคือศีลประกอบอาชีพการงานทุกถิ่นฐานบริสุทธิ์หมดจดทำให้สะดวกในสวรรค์มีถิ่นฐานได้ดีมากถ้าจึงจัดทานศีลภาวนาไว้เป็นบทกับปฏิบัติของอุโบสถมีทานเป็นเบื้องต้นศีลก็ต้องการให้เรามีสติสัมปชัญญะดีเป็นเรือนให้อยู่เป็นที่อาศัยต่อเนื่องให้สูงขึ้นจากทานอย่างเดียวนี่ไปสวรรค์ไม่ได้หรอกได้แต่เป็นการมีในใจเป็นการสะดวกตัดความโลภที่เรามีเหนียวแน่นอยู่ในใจออกไปเท่านั้นไม่สามารถไปสวรรค์ได้ไปนิพพานได้เฉพาะทานจึงให้บำเพ็ญศีลนี่สามารถที่จะไปสวรรค์ได้สามารถจะไปเมืองในมหาเศรษฐีได้ถ้าท่านทั้งหลายบริจาคทานอย่างเดียวท่านจะไม่เป็นเศรษฐีในเมืองสวรรค์ถ้าจะเป็นเศรษฐีในบ้านกระจอกที่มีเงินมากมายแล้วก็หมดไปโดยทรัพย์สินไม่อยู่เป็นถิ่นฐานแล้วก็กลายเป็นคนเลเพลาดพาดไปอยู่ที่โน่นนิดที่นี่หน่อยหาที่อยู่ไม่ได้รวยจริงด้วยบริจาคทานแต่ไม่มีคุณสมบัติในศีลไม่รับความสะดวกในการอาชีพไม่ได้รับความสะดวกในการทำงานเพราะคนนั้นไม่มีคุณสมบัติในศีลไม่มีแต่ทาน
บางคนก็เหนียวแน่นทั้งหมดเลยทานก็ไม่มีศีลก็ไม่มีภาวนาไม่มีทั้งหมดเลยกลายเป็นเศรษฐีใบบ้านกระจอกเศรษฐีในบ้านกระท่อมเศรษฐีที่ไม่มีเอาไหนกับใครแล้วไม่มีใครเขาแยแสด้วยสุกติงปาติกังขาไม่มีแน่คนนั้นชาติเดียวที่หมดไปที่มีเงินเท่านั้นเห็นว่าเงินนี่เป็นพระเจ้าของเขาแล้วเขาก็จะกินแต่เงินพระเจ้าของเขาโดยไม่รู้ศีลภาวนาหนักเข้าก็เป็นเศรษฐีในบ้านกระจอกหาที่อยู่ไม่ได้ในเมื่อเงินหมดแล้วหมดที่อยู่อาศัยเขาก็ไล่ที่ไปหาที่อยู่ก็ยังไม่ได้ด้วยไปพึ่งใครก็ไม่ได้เพราะไม่มีศีลไม่มีคุณสมบัติอย่างนี้อย่าตะเกียกตะกายมากนักถ้าคนเราก้าวมาถึงศีลทานนั้นบริสุทธิ์ที่บริจาคไปถ้าคนไหนไม่มีศีลทานที่บริจาคหวังผลตอบแทนไม่บริสุทธิ์บริจาคไปเท่าไรก็ไม่บริสุทธิ์เพราะต้องการจะตอบแทนเป็นการซื้อขายทานเป็นการให้ด้วยความซื้อขายแลกเปลี่ยนกันรับรองคนนั้นไม่ได้อะไรเลยเจ้าไปแน่นอนนี่ไม่ได้ตัดความโลภออกไปด้วยความเมตตาไม่ได้ตัดความโลภแต่เป็นการสร้างความโลภที่ผู้บริจาคทานเราให้คนอื่นหวังผลตอบแทนเป็นการตัดความโลภไม่ได้เป็นการซื้อขายในทานต้องการให้มีมากขึ้นโดยจุดประสงค์อย่างนี้ศีลก็ไม่มีด้วยคนนั้นคนรวยในบ้านกระจอกคนรวยในบ้านกระท่อมมีเงินมากมายก็ไม่มีความหมายไม่มีใครนับหน้าถือตาจะไปเอ่ยเผยวาจาจะให้ใครช่วยมีใครช่วยเพราะไม่มีคุณสมบัติในเมตตาธรรมของเขาจึงมีแต่ทานก็เป็นการสร้างความโลภเพิ่มขึ้นบริจาคทานแบบนั้นช่วยเหลือหวังผลตอบแทนเหมือนให้เงินเขากู้ไปช่วยเหลือก็ยังดีเชียวเอาเงินให้เขาไปแต่ต้องการดอกเอาดอกทบต้นเข้าไปพอมากเกินไปไม่มีให้ฟ้องยึดสมบัติเลยนี่ถูกต้องตามกฎหมายก็จริงนะแต่ทานนามัยที่กล่าวแล้วไม่ได้แน่นอนฝากก็ด้วยนะบางคนไปทำบุญกับพระเขาลือกันนักวัดนั้นให้หวยเอาเงินไปทำบุญถ้าท่านถูกหวยแน่นี่อย่างนี้หรือได้ไปสวรรค์ถ้าทั้งหลายคิดโดยปัญญาด้วยทุกคนเอาเงินไปทำบุญวัดโน้นหน่อยเขาลือกันนักบางคนมาที่วัดนี้หลวงพ่อช่วยฉันรวยขายที่ได้หน่อยจะเอาเงินมาทำบุญจะมาสร้างห้องกรรมฐานสักห้องหนึ่งให้ชายขายที่ได้ก่อนให้รวยก่อนเถอะนะนี่แลกเปลี่ยนคนประเภทนี้ไปสวรรค์ไม่ได้ 10,000%ไปไม่ได้เลยมีที่วัดเรามีตัวอย่างอยู่หลายรายบางแห่งบอกว่าถูกหวยได้แน่ให้โน่นนี่แท้เป็นการพูดเล่นกันเป็นการพูดหยอกกันเย้ากันเท่านั้นแต่ความจริงหามีไม่เย้ากันแย่กันก็เป็นความจริงไม่ได้เป็นการหลอกลวงกันชั่วคราวที่เราเคยหลอกกันมาแล้วนั้นทุกประการนี่ทานที่ให้ทานพระพุทธเจ้าบอกว่าทานที่แท้ในน้ำใจให้ไม่หวังผลตอบแทนแน่เดี๋ยวนี้ให้หวังผลคนนี้เขาเคยช่วยเราได้ก็เอาให้ทานเข้าไปเขาจะต้องช่วยเราได้แน่ในเมื่อเขาช่วยเราไม่ได้จะไม่ให้เขาจ่อไปนี่คนประเภทนี้เดี๋ยวนี้มีมากเพราะขาดศีลไม่มีจึงเป็นเช่นนั้นในเมื่อศีลไม่มีแล้วก็ขาดตอนไม่มีไปสวรรค์นิพพานไม่ต้องเอาเงินไปทำบุญเอาเงินทำบุญไม่ได้บุญแน่ตอบแทนแท้ๆรับพรจากพระให้รวยกันใหญ่เป็นไปไม่ได้เพราะเราขาดคุณสมบัติในศีลเราไม่มีศีลเลยนะคนที่มีศีลาจารวัตมีศีลดีนั้นจะต้องปฏิบัติได้ถูกต้องมีสติสัมปชัญญะดีสุคติสวรรค์เป็นที่ได้คือศีลไปสวรรค์ได้ไม่จะเงินไปทอดกฐินป่าแล้วไปสวรรค์กันไปไม่ได้มันขัดข้องทางเทคนิคทางวิชาการและเชิงปฏิบัติการแล้วคนนั้นจึงไปสวรรค์ไม่ได้ทอดกฐินป่าต้องหลายโครงตกนรกไปแล้วเดี๋ยวนี้ไปอยู่นรกกันเยอะเพราะหวังผลตอบแทนไม่ได้ก็แค้นใจไม่ได้ตามนั้นแค้นใจนี่มันเป็นคนนี่อย่างนี้คนเสมอใจไม่ได้เลยก็ไม่ได้บุญในกุศลเลยที่ทำบุญเลยบุญก็ไม่ช่วยทุกคนเนี่ยชอบทำบุญตอบแทนทั้งนั้นไม่ต้องการบุญบริสุทธิ์ของเขาเหล่านั้นเพราะเขาไม่มีศีล
ไม่มีธรรมคนที่มีศีลาจารวัตดีคือศีลคือสุขติงสุขติเป็นที่ได้มีสติสัมปชัญญะเป็นที่หมายสะดวกสบายเป็นที่หวังได้แน่นอนไม่ต้องเสียเงินเสียทองเลยแต่หาคนไทยชาวพุทธทำไม่ได้ต้องการหลวงพ่อวัดไหนดีบ้างเราเที่ยวไปกันตามวัดไปหาของดีทั้งนั้นไปหาเครื่องรางของขลังว่ามีอันไหนที่จะบูชาที่ได้ร่ำรวยกันเป็นเศรษฐีในบ้านกระจอกงอกง่อยนานาประการนี่แหละจิตมันง่อยจิตมันเป็นกระจอกแต่บ้านใหญ่โตมโหฬารก็จริงแต่จิตเป็นกระจอกจิตมันเป็นง่อยจิตมันพิการมันไม่มีศีลลาจารวัตไม่มีไหนเลยจะไปสวรรค์แล้วไม่ใช่เอาเงินมาทำบุญไปสวรรค์นะไปไม่ได้อย่างแน่นอนนี่ทานนะไม่ผู้ที่บริจาคทานต้องมีศีลจึงจะดลบันดาลให้ทานบริสุทธิ์ถ้าคนไหนไม่มีศีลบริจาคทานไม่มีความหมายไม่ได้รับผลแน่นอนเพราะฉะนั้นการที่จะบริจาคทานทุกอย่างถวายภัตตาหารถวายสังฆทานจึงต้องมีศีลก่อนศีลเนี่ยมันเป็นดลบันดาลผลักดันคือตัวสติสัมปชัญญะตัวภาวนาของศีลดลบันดาลให้ทานเราเนี่ยได้รับผลสังฆทานนี่ได้รับผลจากทักษิณาทานกับดวงวิญญาณที่เราจะให้เขาเราจะไม่หวังผลตอบแทนแต่ประการใดจึงต้องรับศีลซะก่อนรับศีลเรามีศีลไหมในเมื่อรับศีลแล้วศีลก็ไม่มีด้วยเพียงแต่ว่าตามพระแถมว่าตามก็ไม่ได้ด้วยปานาก็ยังว่าไม่ถูกอทินนาทานก็ว่าไม่ถูกกาเมสุมิจฉาจารก็ว่าไม่ถูกมุบมิบไปกับเขาชามเราชามมันจะเป็นไปได้เหรอเป็นไปไม่ได้แน่ถึงหากว่าตามไม่ได้มีสติไหมนะสัมปชัญญะมีคุณสมบัติมีใช้ได้ว่าตามไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมีศีลนิยังคะมีแล้วจะขาดทานบริสุทธิ์เจตนาออกไปบริสุทธิ์เพราะทานศีลบริสุทธิ์เรามีศีลอยู่ในใจทานต้องบริสุทธิ์หมดเราจะทำก็เด็กทำก็ขอทานเอาไปให้พระสงฆ์องค์เจ้าถวายเป็นถ้ำกลางสงฆ์ใช้หนี้สงฆ์หรือทำอะไรแต่ละอย่างสตางค์สงฆ์สตางค์ก็ตามศีลมีไหมมีคุณสมบัติในมนุษย์คือศีลมีแล้วทานส่งผลแน่ทานโดนบันดาลให้เราแน่ทานถึงที่ผู้มีพระคุณที่อุทิศส่วนกุศลดวงวิญญาณดวงวิญญาณได้แน่ถ้าศีลไม่มีแล้วหมดทางทานของท่านไม่มีความหมายเลยทำไปเหมือนให้กันเหมือนซื้อขายเหมือนไปแลกกันมาเงินไปทองมาเหมือนเจ๊กไปแลกข้าวฉะนั้นเอาโชว์หวยไปแลกข้าวเอาไปตกข้าวในระแบบนั้นเอาเงินไปเขาเอากะปิไปแลกข้าวเอามะพร้าวไปมาพลูดมะกรูดมะนาวเอาไปแลกข้าวเอาไปตกข้าวยกตัวอย่างให้โยมฟังเอาไปตกเขาไว้นะมะพร้าว15 ลูก1 ถังนะมะพร้าวลูกใหญ่ให้10 ลูก1 ถังนะจดเขาไว้เอาไปให้ก่อนลงทุนให้ก่อนพอได้ข้าวแล้วเอามาให้ฉันนะอย่างนี้เรียกตกข้าวนี่แหละทำทานแบบนั้นเยอะทีเดียวแลกเปลี่ยนกันนี่อย่างนี้เอาเงินไปให้เขาก่อนแล้วก็ไปเอาข้าวมาแทนแล้วญาติโยมเข้าใจว่าบุญเนี่ยทำแล้วต้องได้ถูกแล้วก็ได้แบบการค้าเอาไปตกเขาไว้เอาเงินไปให้เขาไว้ถึงได้นาข้าวเขาก็มาให้เราถ้านิจจังทุกขังหน้าตามันเกิดขึ้นข้าวเสียทำยังไงผลัดไปปีหน้าข้าวเสียผลัดไปปีหน้าเอาปีหน้าข้าวเสียอีกผลัดไปปีโน้นแล้วเงินเราก็ไปดองไว้นี่หรือทานการแลกเปลี่ยนทานที่แท้มีศีลต้องบริสุทธิ์จะไปให้ใครไม่หวังผลตอบแทนแล้วบุญจะโดนบันดาลให้ได้รับความสะดวกได้รับความสบายปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินอย่างแน่นอนรับความอบอุ่นในใจจากศีลของตนเองที่เรามีศีลอยู่ในใจมีสติสัมปชัญญะครบอย่างนี้ถึงจะส่งผลโดนบันดาลให้ได้ดังที่กล่าวแล้วการภาวนาล่ะภาวนานี่การเจริญสติปัฏฐาน4นี้ทำให้จิตบริสุทธิ์หมดจดทำให้กิเลสที่มีอยู่ในตัวเราคือราคะกินา
โทสะกินาโมหกินาสิ้นไปและเบาบางไปทำให้คนบริสุทธิ์ที่แน่นอนที่สูงสุดในพุทธศาสนาบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองคำธรรมชาติที่หล่อเหลาเข้าในขั้นภาวนาถึงขั้นนี้แล้วจิตจะไม่กลับไปทำความชั่วต่อไปจิตจะไม่หลงจะไม่กลับไปสู่ความชั่วต่อไปบางคนมานั่งเจริญวิปัสสนามาบวช1 พรรษานางหลับหูหลับตากันมากออกพรรษาแล้วเป็นคนดีศึกหาลาเพศไปกินเหล้าหัวลานน้ำเล่นการพนันซะด้วยนี่หมายความว่าได้วิปัสสนาปลอมวิปัสสทำให้แจ้งแห่งปัญญากลับไปวิปัสสทำให้แจ้งแห่งโมหะเลยกลับไปไม่ลดละในเรื่องภาวนานี้นั้นเลยกลายเป็นผู้เสียคนไปเลยเพราะหนึ่งขาดสัจจะเสียความจริงในชีวิตไม่เป็นคนจริงถ้าถึงขั้นตอนถึงโสรสญาณแล้วคนนั้นจะไม่กลับไปสู่ที่ช่วยต่อไปเพราะกิเลสเบาบางลงไปและจะไปสร้างกิเลสคงไม่ได้เพราะก่อนที่เขาจะบริจาคทานเขามีศีลก่อนจิตใจบริสุทธิ์ทานที่บริจาคก็บริสุทธิ์เจตนาก็บริสุทธิ์ก็เกินไปองค์ภาวนาทานนั้นจะมีพิอานิสงส์มีพินิหารของบุญกุศลดลบันดาลให้ได้ถ้าไม่เข้าหลักนี้รับรองทำบุญสูญเปล่าไหว้เจ้ากลับมาได้กินบางคนมาบวชอยู่แท้ๆแน่เหลือเกินปฏิบัติไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้ตั้งใจเลยก็ได้ของปลอมไปแล้วจะมาว่าไม่ได้นะเพราะตัวเองปลอมมาตัวเองแก้มาแต่ต้นไม่ได้ตั้งอกตั้งใจถ้าท่านทั้งหลายตั้งใจแล้วได้จุดนี้แน่ได้ผลได้สงอย่างแน่นอนมีความจริงในชีวิตมีความจริงในใจมันถึงจะได้เพราะของดีเนี่ยหาได้ยากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นที่สูงสุดในที่พระเจ้าสอนไม่ใช่ของต่ำตั้งแต่ทานศีลภาวนามาอย่างนี้ทานที่ให้เมื่อก่อนนี้เราหวังผลตอบแทนหวังกำไรเกินควรค้ากำไรเกินควรบวชในพรรษาที่แล้วมาหลวงพ่อผมศึกนี่บวชนี่ผมจะไปเข้าศึกไปทำงานตั้งมาตรการไว้ใหญ่โตศึกไปเดินเตะฝุ่นก็หลายองค์นี่เห็นไหมบอกก็ไม่เชื่อด้วยบอกให้อยู่ก่อนนั่นเจริญกรรมฐานให้ได้โสรสญาณก่อนคุณก็ออกไปแล้วคุณยังเลเพลาดพาดอยู่เป็นกฎแห่งกรรมไม่นะผมตั้งโครงการไว้แล้วต้องทำงานสร้างโน่นสร้างนี่ว่ากันไปตามเรื่องราวของลิเกละครออกไปแล้วมาผิดหวังมีหลายองค์บอกไม่เชื่อด้วยไม่ตามใจเถอะตามเหียดใสเมื่อสอนปากจะฉีกแล้วก็ไม่ฟังไม่รับรู้อะไรซะเลยคนที่รับรู้นะเกิดขึ้นหนึ่งความรู้เฉยๆใช่ไม่ได้ต้องรับรู้เนี่ยเกิดขึ้นมาคือตัวปฏิบัติเป็นตัวรับรู้ขึ้นมาแล้วเกิดอะไรเกิดความรอบคอบเกิดชอบระวังตั้งใจกรงทรงศีลธรรมทันทีบางคนไม่รับรู้เลยความรู้ต้องรับรู้เป็นตัวปฏิบัติรับรู้เลยมันเกิดอะไรขึ้นมารับรู้ก็เกิดความรอบรู้อะไรขึ้นมาเกิดอะไรอีกเกิดความรอบคอบนี่มันอยู่ตรงนี้ชอบปฏิบัติในการกระทำของตนนี่มันอยู่ที่นี่ไม่ใช่มีความรู้สอบได้ดูหนังสือไปสอบกันแต่ปฏิบัติธรรมไม่มีเลยเพื่อต้องการสอบได้ตามโรงเรียนทั่วไปในแนวพุทธศาสตร์มีเยอะแยะแต่ในจิตใจไม่รับรู้อะไรซะเลยคนที่รับรู้เนี่ยจะเกิดความรอบรู้ขึ้นมาพอเกิดความรอบรู้มันจะเกิดความรอบคอบเกิดชอบระวังตั้งใจตรงเนี่ยทรงศีลธรรมน้ำทางก็ถูกปลูกสติดำริชอบเนี่ยนี่คนที่รับรู้คือคนปฏิบัติธรรมจึงจะเกิดความรอบรู้ในตนเองรับรู้ก็เกิดความรอบรู้ขึ้นมารอบรู้ขึ้นมาก็รอบคอบมีความละเอียดอ่อนในจิตไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครแล้วจะทำอะไรก็ดีหมดทั้งหมดนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมในโรงโบสถดังที่กล่าวแล้วบางคนเข้ามาไม่สดชื่นจิตใจแวกจิตใจเลเพลาดขาดสติมากไม่ได้เคยใช้สติปัจจุบันเลยใช้สติแต่อดีตเท่านั้นระลึกก่อนสัมปชัญญะมีความรู้ตัวรู้แต่อดีตที่ผ่านพ้นไปแล้วก็มานึกได้
แต่ตัวปัจจุบันทำยากที่จะได้ให้ปัจจุบันธรรมโดยการกำหนดรูปนามขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ได้ปัจจุบันธรรมทำยากมันคนหลงมันคนจะลืมมันคนจะเผลอมันคนจะไผลมันก็จะล่วงไหลไปอย่างนี้ไหนเลยเราปฏิบัติธรรมจะได้ผลเพราะฉะนั้นเราก็อย่าเผลออย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีงามคือปัจจุบันสำคัญมากอย่าลืมที่ขอเจริญพรญาติพี่น้องทานเนี่ยมันมีหลายแบบทำต้องการกำไรกันทั้งนั้นต้องการให้บุญช่วยทั้งนั้นแล้วไปบนบานศาลกล่าวก็ไปทำบุญต้องการให้บุญช่วยแต่เขาไม่มีศีลไม่มีอำนาจของทานถ้าคนไหนมีศีลบริสุทธิ์อำนาจทานจะเกิดทันทีเช่นยกตัวอย่างว่าโยมเอาไปบริจาคทานไม่หวงผลตอบแทนไม่เกิน7 วันทานนั้นจะตอบแทนทันทีเพราะคนมีศีลมันโดนบันดาลได้ถ้าหากว่าให้ทานไปหวังผลมาไหว้กราบอ้อนวอนพระเจ้าอ้อนวอนพระพุทธโลกอ้อนวอนหลวงพ่อวัดโน้นวัดนี้ให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ศีลของเราไม่มีแล้วอ้อนวอนไม่ขึ้นนะอธิษฐานไม่ขึ้นกลับกลายเป็นภัยต่อตัวเองเกิดความร้ายแก่ตัวเองขึ้นมาโดยวิธีนี้คนที่มีศีลมันจะเกิดเองปฏิบัติทานเองทานได้มาจะให้ผลภายใน7 วันที่เราไปทำบุญกับพระสงฆ์องค์เจ้าไม่หวังผลตอบแทนเลยภายใน7 วันจะรู้เรื่องศีลโดนบันดาลผลักดันให้ทานเกิดพินิหารย้อนกลับมาหาเราทันทีที่เราทำบุญเป็นวันนั้นไหลมาหาเราเลยถ้าเราเอาผ้าขาดไปให้ทานโดยเจตนารับรองถ้ามีศีลบริสุทธิ์ศีลดีเราจะต้องได้ทานในคืนมาภาย7 วันแล้วได้ลงไปคลี่ดูว่าผ้าขาดทั้งนั้นเลยผ้าผุผ้าขาดลองดูได้เลยนี่แหละทานได้ผลไอ้คนที่บริจาคทานหวังผลตอบแทนไม่สัตย์ประณีเหนียวแน่นอย่างแท้จริงศีลไม่มีศูนย์เลยเพราะศีลไม่มีอะไรมีพินิหารของบุญคนที่มีพินิหารของบุญนั้นต้องมีศีลต้องบริสุทธิ์หมดจดและผ่องใสที่เรียกว่าอุโบสถนั่นเองสดในจิตใจไม่จะเข้าไปในโรงอุโบสถฉันไปรักษาอุโบสถเจ้าค่ะไม่ใช่มาเข้าในโบสถ์แล้วไม่เอาไหนมันจะสดชื่นใจอย่างไรเล่าถ้าจิตใจมีสติสัมปชัญญะมีศีลเจริญสติปัฏฐาน4เริ่มศีลเกิดขึ้นแล้วนะบัดนี้ทานข้อต้นมาแล้วเสียสละเวลามานั่งในโรงอุโบสถเสียสละเวลากิจการทางบ้านของท่านมานี่ทานที่บริสุทธิ์ไม่เห็นกับความยากเหนื่อยในการทำงานในรักษาอุโบสถเสียเงินเสียทองค่ารถค่าลามาลงยังโรงอุโบสถนี่ทานข้อต้นของการภาวนาแล้วบำเพ็ญศีลเจริญสติปัฏฐาน4ไม่จำต้องกล่าวว่ารับกับพระโดยเสมอไปรับกับพระนี่ศาสนาพิธีให้เห็นเป็นพยานเอาพระสงฆ์เป็นพยานในการรักษาศีลปฏิมากรรมคือพระพุทธเจ้าเป็นประธานจะได้เกิดศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทำให้เราเกิดน้อมเอียงน้อมไปในทางศรัทธาด้วยศาสนาพิธีเท่านั้นแต่เราจิตมั่นคงในดำรงภาวนาแล้วก็ไม่จำเป็นเสมอไปเพราะเรามีสัจจะมานานแล้วและเราตั้งที่ตรงที่หมายมานานแล้วสามารถแสดงปาฏิหาริย์ได้ดังกล่าวเช่นเดียวกันผู้ใหม่ก็ต้องมีวัตถุดูไม่เห็นพระพุทธเจ้าปฏิมากรรมก็ใจไม่สบายไม่เห็นพระสงฆ์เลยก็ใจไม่สบายขาดที่พึ่งนี่คนใหม่เป็นอย่างนั้นพอมาเห็นพระพุทธรูปสวยงามปฏิมากรรมของช่างฝีมือประณีตสวยงามเช่นนี้จิตก็เบิกบานเครื่องต่างก็สวยงามมีธูปเทียนฉวาลาสวดโยโสภควาเป็นต้นจิตใจก็แช่มชื่นเข้าไปหาสดหมดอะไรจะอยากภายนอกจิตใจก็เบิกบานในโรงอุโบสถแล้วก็มาแถมรัตนาศีล8แล้วก็ขอกรรมฐานเป็นสัจจะทำให้จิตใจเข้มแข็งเพิ่มขึ้นเป็นกำลังใจเท่านั้นสำหรับผู้ใหม่เห็นก็แล้วก็ชื่นใจละชั่วได้เหมือนกันสามารถจะสร้างความดีโดยละอายใจที่เรามาตั้งปฏิญาณตนในโรงอุโบสถได้เหมือนกันถ้าผู้ดีมีปัญญาขั้นสูงแล้วไม่มีพระสงฆ์ก็ได้
ไม่ได้รับศีลโดยรัตนาก็ได้ไม่มีปฏิกามากรรมแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เห็นตนานเช่นนี้ก็ใช้ได้เพราะจิตมันถึงพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้ามานั่งแทนอยู่ในใจเราซะแล้วเช่นปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณเช่นเป็นต้นถ้าทำคำสอนอยู่ในใจภาคปฏิบัติแล้วก็ไม่จำต้องไปเห็นอย่างอื่นเป็นด้านนามธรรมมีกิจกรรมอยู่ในจิตใจจะไม่ไหลหลั่งไปสู่ที่ต่ำและชั่วอีกต่อไปประเภทนี้ประเภทชั้นสูงชั้นต่ำมองไม่เห็นพระสงฆ์องค์พระสาวกไม่เห็นประติมากรรมพระพุทธเจ้ามันก็ว้าเหวไม่มีกำลังใจพอเห็นพระพุทธรูปในโรงโบสถ์สวยงามเรียบร้อยพระสงฆ์นั่งไประเบียบเรียบร้อยทุกอย่างพระสงฆ์คือเป็นผู้ประพฤติดีเป็นแบบฉบับที่ดีของอุบาสกบาสิกาเป็นผู้ปฏิบัติชอบด้วยสามารถแสดงแบบออกให้ญาติโยมเห็นด้วยความจริงใจจากคุณพระศรีรัตนตรัยดังกล่าวแล้วโยมก็ชื่นใจโยมก็ตั้งใจปฏิบัติไม่งั้นอายพระสงฆ์ด้วยเราจะเสียสัจจะในที่ประชุมก็คิดอย่างนั้นถ้าคนมีสัจจะเมตตาสามัคคีดีแล้วไม่จำเป็นต้องมีรูปธรรมเสมอไปหากว่าเราไปในกลางโดงกลางป่าไปพักแรมบ้านใครไม่มีพระพุทธรูปไม่มีพระสงฆ์มาเป็นพยานหลักฐานแล้วไม่มีเครื่องสร้างบูชาก็ตามทีแต่เรามีจิตใจถึงกุศลเราก็นั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระตรงไหนก็ได้มีพระพุทธเจ้าไว้ในใจซะแล้วมีพระธรรมเจ้ามาปฏิบัติธรรมซะแล้วมีพระสงฆ์เจ้าเป็นแบบที่ดีซะแล้วในตัวเราเป็นเรื่องอย่างประเพณีคือปัญญาญาณรู้เท่าทันเหตุการณ์ทุกกิเลสที่เป็นเกิดขึ้นในอารมณ์เท่านี้เหลือกินเหลือใช้เลยแต่ในเมื่อจิตไม่ถึงขั้นแต่นาดมีพระพุทธโลกอยู่มีพระสงฆ์มานั่งเป็นพยานหลักฐานก็ยังทำไม่ได้เพราะจิตไม่ตั้งใจไม่ถึงไม่โซ่จิตไม่โซ่จิตไม่รู้จิตไม่เข้าใจเลยก็ทำกันเรื่องอย่างประเพณีตามพระไทยชาวพุทธไปเลยก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันหลักฐานในใจของตนเลยตนเองไม่ได้อะไรเลยพอไม่เห็นพระพุทธเจ้านึกไม่ออกโบราณเขาจึงมีปริศนาธรรมไปไหนเอาพระแขวนคอไปให้ได้บางคนมันไม่ได้เคยคิดถึงพระพอจะมีอะไรเกิดขึ้นนึกถึงพระในคอที่ใส่ไว้โอ้อย่าทำชั่วเลยอย่าทำบาปเลยคนโบราณมีนโยบายสูงพระเถระนโยบายของสมัยโบราณเอาพระไปองค์นะพ่อหนุ่มแม่สาวเอาพระไปองค์หนูไปคล้องคอนะนี่พระประจำกายถึงเวลาประมาทขึ้นมาก็จะมีพระประจำใจนี่ต้องการข้อนี้ข้อเดียวไม่ใช่เครื่องรางของขลังไม่ใช่ปืนยิงไม่ออกฟันไม่เข้าไปโบกับเขาเช่นนี้น่ะไม่ใช่อย่างนั้นพระเถระครั้งโบราณนานมาแล้วพันปีต้องการมีนโยบายเอาพระไปสวมคอไว้ลูกหลานจะทำอะไรดูพระนะอายพระนะจะไปทำชั่วก็อายพระในคอเดี๋ยวนี้ใส่พระเป็นพวงบานๆสมเด็จพุทธาจารย์ทั้งนั้นวัดละฆังเช่ามาเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ดันไปทำชั่วซะได้พระท่านจะไปปกปักรักษาได้อย่างไรไปทำชั่วซะได้เช่นดังกล่าวมาองค์สะบัดไม่เอาเนื้อเอาไส้เลยแล้วพระประจำกายเนี่ยมีประโยชน์อะไรแล้วไม่ได้มีพระประจำใจเลยนโยบายของพระเถระครั้งโบราณเกจิอาจารย์ที่สอนมาต้องการทำพระแจกเช่นเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์หลวงพ่อโตของเรานั้นท่านทำ 84,000 พระธรรมขันธ์เพื่อต้องการให้แจกไปยังญาติโยมตามวัดบรรจุไว้เป็นอนุสาวรีย์เป็นความดีของหมู่บ้านที่จะได้ไปบูชากันจะนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนสมเด็จโตที่ท่านมีจิตมหากุศลเพื่อนึกมาใดก็ทำความดีให้โตขึ้นอย่างนั้นท่านจึงสร้างหลวงพ่อโตสร้างระฆังก็ใหญ่สร้างวัดก็ใหญ่วิหารก็ใหญ่สร้างอะไรต้องใหญ่ทั้งนั้นต้องโตกับเขาทั้งนั้นพระจิตโตจิตใหญ่โตมากจิตถึงจิตตั้งใจถึงไม่ระบึงระพันนี่จิตใหญ่นี่โบราณท่านว่าไว้จิตถึงถ้าจิตถึงเมื่อไรได้ผลเมื่อนั้นมีความหมายอย่างนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตก็ถึงสร้างพระไว้มากมายให้คนเข้าถึงพระ
ไม่จะไปแขวนคอกันปืนท่านไม่ได้บอกไว้เลยผงเมตตามหานิยมผือผงเข้าวัดสาอิติเจปัทมังพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณงามความดีอยู่ในผงให้นึกถึงผงพระผงนั่นคือความดีนึกแล้วก็จะสร้างความดีตามผงนี้เนี่ยเกสร108รักษาโรคได้ดอกพิกุลบุญนาคมีครบดอกบัว1วัดสาที่บูชาพระรัตนตรัยเพื่อจะต้องการมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าอยู่ในตัวของเราไม่ใช่เอาไปแขวนคอแล้วไปปล้นเขาไปกินเหล้าเมายาเข้าในคลับในแคลบเข้าตามโฮเทลแล้วก็กลายเป็นนักเกรงและเลวร้ายพระท่านก็อยู่เฉยๆท่านก็ช่วยไม่ได้แล้วคนทำชั่วน่ะด้วยความประมาทเช่นนี้ไม่จะทำพระเครื่องรางของขลังแขวนคออย่างที่เขาไปเช่ากันตามวัดปลูกเสกกันใหญ่เสกแล้วไปเช่ามากันปืนแล้วก็เลเพลาดผาดเลวที่สุดคนถ่ายชาวพุทธยุคใหม่นี่มีความหมายเพราะฉะนั้นพระที่สมัยพระเถระโบราณต้องการทำให้ไปเป็นพระประจำใจแขวนไว้เป็นพระประจำกายเห็นพระเมื่อใดนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเมื่อนั้นเห็นพระที่สวมคอเมื่อใดนึกถึงพระธรรมเมื่อนั้นเห็นพระที่สวมคอเมื่อใดนึกถึงพระสงฆ์เมื่อนั้นแล้วเราจะทำชั่วลงหรือเดี๋ยวนี้แขวนคอไปเช่าพระวัดไหนดีการปืนวัดไหนเช่ากันเป็นหมื่นเป็นแสนเช่ากันใหญ่แล้วเอาปืนไปยิงลองกันนี่เลวมากไม่ใช่ชาวพุทธในศาสนานี้เป็นชาวพุทธที่จอมปลอมชาวพุทธที่แยกยนกลมนดลประกาถาใช้ไม่ได้เลยก็กลายเป็นเดรัจฉานวิชชาขึ้นมาทันทีไม่ใช่กลายเป็นบทบาทที่เป็นมงคลในชีวิตเลยบางคนเอาพระสมเด็จแขวนนึกถึงสมเด็จเมื่อใดสร้างความดีเพิ่มขึ้นมานั้นนึกถึงนางพญามีคุณสมบัติมีมารยาทครบคือนางพญาเชื่อเจ้าผู้ดีแล้วก็ปฏิบัติตามนางพญาไปไหนเป็นนางพญาหมดเข้าที่ไหนมีคนต้อนรับรักใคร่นับถือมีเมตตามหานิยมเกิดขึ้นโดยวิธีนี้ไม่ใช่ไปเที่ยวไปเช่าเครื่องรางของขลังนางพญาวัดมะปรางที่พิษณุโลกท่ามะปรางวัดนางพญาไปเช่ากันจริงแขวนคอแล้วไม่เห็นเอาไหนเลยไม่เห็นทำอย่างนางพญาเชื่อหลักผู้ดีกลับไปนางผีนางสางนางอเวสีหาดีไม่ได้แล้วนางพญาช่วยได้ยังไงอย่าให้โง่เง่าเต่าตุนเกินไปนี่นโยบายพระเถระต้องการให้มีพระประจำใจจะได้ดูตัวอย่างของพระพระองค์นี้ที่สร้างมาเนี่ยเพื่อเป็นอนุสรณ์ความดีอะไรของท่านแล้วเราก็น้อมความดีเอามาใส่ใจแล้วแขวนไว้เป็นสัญลักษณ์อนุสรณ์ความดีที่ท่านให้เรามาจะได้จำได้จะได้สร้างความดีตลอดรายการจะไม่สร้างความชั่วต่อไปนี่นโยบายพระเถระจึงมีแจกพระเครื่องพระประธานแจกเหรียญขึ้นมาต้องการจะให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เห็นอุปชาในเหรียญว่าอย่าทำชั่วอย่าทำชั่วอย่าทำตัวอับเฉาอับจนอย่าทำชั่วอย่าทำตัวอับเฉาอับจนเห็นเหรียญขึ้นมาก็ปลื้มใจทำความดีต่อไปนี่อนุสรณ์ความดีมีอย่างนั้นไม่จะไปแขวนปืนยิงไม่ออกเมตฟันไม่เข้าไปหาเหล็กไหลมาแล้วก็ไปเช่ามาแพงๆน่าเสียดายบางวัดเขาขุดคลุกพระได้เช่าองค์ละหมื่นพระเครื่องไปเช่ากันมาเยอะแยะหมดเห็นยิงโดนยิงตายทั้งนั้นนี่หรือกฎแห่งกรรมที่จะช่วยได้พระที่เราไปเช่ามาช่วยได้เหรอเอาไปซื้อไปหาไปจ่ายแจกกันช่วยได้เหรอบางคนค้าพระไปซื้อเครื่องรางพระเครื่องรางไปช่วยขายกันอย่าลืมนะขอฝากไว้ที่ประชุมไม่รวยเนี่ยได้มาหมดไปได้มาหมดไปนะขอฝากไว้แบบมีหลักฐานด้วยนะมีเหตุผลไปเที่ยวแลกพระเช่าพระใส่กระเป๋าหิ้วไปหิ้วมาแล้วก็ตูดนั่งทับแล้วขายพระไปขายก็น่าจะขายไว้ในใจมั่งไม่ได้ซื้อไว้ใส่ใจพาไปซื้อมาทำไมกันซื้อต้องใส่ใจนั่นวัตถุนะทั้งหลายคิดโดยปัญญาจะเห็นกับอาตมาด้วยถ้าไม่มีปัญญาท่านจะมองไม่เห็นเลยนี่หรือช่วยได้ต้องตัวเองเท่านั้นเป็นผู้หามาใส่ใจเองเป็นผู้เช่าที่ไหนเหรอไม่ต้องซื้อขายด้วยไม่ต้องมีเงินมีทองไปเช่า
นี่เอาการเจริญวิปัสสนากรรมฐานองค์ภาวนาทำให้กิเลสเบาบางให้จิตบริสุทธิ์ทานตัดความโลภศีลอย่าลืมตัดความโกรธได้ถ้ามีศีลภาวนาตัดความโมหะออกไปเลยเป็นคู่มีปัญญาไม่มีโมหะแน่คนมีภาวนามีสามอย่างนี้รอบอย่าลืมมาจากทานโดยมีศีลนี่อะไรทำให้ความสะดวกสบายหลายอย่างทำให้เกิดปิณิหารทำให้เรารับความสะดวกในการปฏิบัติผู้มีศีลมีสติสัมปชัญญะจะไม่ค่อยโกรธใครจะไม่ลงโทษใครริษยาใครผูกพยาบาทใครแน่เพราะมีสติซะแล้วภาวนาตัดโมหะไปเลยคนไหนมีภาวนามีปัญญาแล้วโมหะไม่มีกับคนนั้นแน่แล้วก็รวมเรียกว่าทานศีลและภาวนาสามประการนี้จึงได้มีบทบาทในการปฏิบัติขึ้นมาว่าใช้สติปัฏฐานสี่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานการจะยืนเดินนั่งนอนเหลียวซ้ายเหลียวขวาคู่เหยียดขากำหนดจิตใช้สติมีทั้งทานศีลครบทุกประการโกรธนี่นะฉุนเฉียวโมโหแกงคนนั้นมีศีลก็ไม่เป็นเพราะมีสติดีสัมปชัญญะดีจะไปโกรธเขาทำไมเล่ามีสติสัมปชัญญะดีจะไปริษยาเขาทำไมเล่ามีสติสัมปชัญญะดีจะไปผูกพยาบาทฆ่าไปยูเวนเขาทำไมเล่านี่คือศีลภาวนาทำให้เกิดปัญญาทำให้ใจบริสุทธิ์ทำให้ตัดปัญหาโมหะออกได้ไม่เป็นคนโง่ต่อไปแล้วจึงต้องให้ครบสามประการนี้คือทานศีลและภาวนาเป็นหลักสูตรวิธีปฏิบัติของนักวิปัสสนากรรมฐานมีความหมายอย่างนั้นเดินจงกรมนี่กายขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขอให้คณะครูอาจารย์แนะแนวให้ถูกต้องให้ทำให้ได้เลยถ้าทำไม่ได้ทำส่งเดชไปเสียผลเดินจงกรมไม่ถูกกำหนดจิตไม่ได้ปัจจุบันใช้ไม่ได้เลยแล้วก็ไม่ได้ผลด้วยหนักเข้าไปทางความชั่วเสียกรรมฐานเลยกลายเป็นคนเสียกรรมฐานอย่าไปเข้ากรรมฐานเสียผู้เสียคนก็ว่ากันอย่างนั้นเพราะคนปฏิบัติไม่ถูกวิธีทำความดีไม่ถูกจุดกินละมุดถูกเม็ดมีแต่อุปสรรคขัดขวางอยู่ตลอดเวลาการแก้ไขปัญหาไม่ได้เลยมันอยู่ในจุดนี้เป็นจุดสำคัญมากเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนผู้ใคร่ทำสัมมาปฏิบัติที่ตายยืนเดินนั่งนอนกำหนดคู่เหยียดขากำหนดเดินไปห้องส้วมห้องน้ำเดินจุกกรมไปอย่าเดินวิ่งไปหรือเดินธรรมดาไม่เอาท่านจะไม่ได้ผลต้องกำหนดให้ได้ละเอียดได้กระเบียดนิ้วไปเลยเดินจงกรมไม่ช้าๆอย่าพูดคุยกันอย่างนี้เนี่ยยืนหนอ5 ครั้งปฏิบัติให้ได้จริงๆจะรู้วาระจิตของเรารู้อารมณ์ของเรารู้วาระจิตของคนอื่นได้ด้วยการยืนหนอ5 ครั้งเราจะเห็นหนอคนอื่นเข้าเห็นเขาก็ตั้งแต่ปลายผมลงไปปลายเท้าขึ้นมา5 ครั้งอัตโนมัติเราจะรู้ว่านิสัยดีหรือไม่ดีคนนี้คบได้หรือไม่ได้จะบอกเองของใครของมันต้องทำขึ้นนะไม่ใช่คนอื่นก็มาบอกเราว่าคนนี้เป็นยังไงคบได้ไหมไม่ต้องไปพึ่งใครเรารู้ตัวของเราเองโดยเฉพาะอีกส่วนเป็นกรณีพิเศษเป็นกายทิพย์เป็นวิถีชีวิตของทิพย์อำนาจของบุญเกิดเองโดยส่วนตัวผู้ทำคนไหนไม่ทำคนนั้นก็ไม่ได้ไม่ใช่ทำให้กันได้นะไม่ใช่กินแทนกันให้ได้นะไม่ใช่นอนแทนกันได้นะกินแทนกันได้ก็มาทำอะไรเล่าคนอื่นก็ทำให้ดีกว่าเอาสตางค์ให้เขาไปกินอาหารที่อิ่มมาแทนเราที่เราไม่ต้องไปกินมันเสียเวลาเคี่ยวลำบากจะทำได้ไหมจะทำไม่ได้เลยทำได้ปัญญามจะบอกเองโดยวิธีนี้เวทนาต้องกำหนดให้ได้สุขก็ต้องกำหนดว่าสุขหนอทุกข์หนอต้องกำหนดปวดหนอไม่หายไม่เลิกอย่างนี้สิถึงจะได้ผลสำคัญกำหนดแล้วเลิกเลยไม่เอาแล้วปวดเมื่อยรับรองถ้าทำกี่ร้อยปีก็ไม่ได้ผลแน่นอนต้องสู้สิกำหนดไปเดี๋ยวเกิดขึ้นตั้งอยู่แวบดับไปอนิจจังทุกขังอนัตตาพระไตรลักษณ์ก็แจ้งชัดเป็นวิปัสสนาต่อภายหลังเวทนานี่ก็แยกไปสัดส่วนบอกได้ไม่ปวดอีกต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นมามันก็ต้องปวด
สังขารมันปรุงแต่งมันก็ต้องเป็นจะห้ามไม่ได้นะสุขก็ห้ามไม่ได้ทุกข์ก็ห้ามไม่ได้ปวดเมื่อยทั่วสกุลกายปวดกายปวดใจห้ามไม่ได้นี่เรียกว่าเวทนาจึงต้องกำหนดที่ลิ้นปีปวดที่หัวเข่าก็กำหนดลงไปปวดหนอปวดหนอปวดหนอพอมันปวดหนักก็ไปตายให้ตายไม่เป็นไรตายให้ตายหนักเข้าแตกสลายเวทนาแยกเป็นสัดส่วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนดับไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละวิปัสสนาละทีแรกก็เป็นสมถะยึดมั่นเป็นบัญญัติหนักเข้าก็กลายเป็นวิปัสสนาเพราะไม่เที่ยงไม่แท้ไม่แน่นอนความอนิจจังทุกขังอนัตตาพระไตรลักษณ์ก็แจ้งแก่ใจเรานี่ถึงที่จะเข้าถึงธรรมะแล้วจึงไม่กลับไปที่ช่วยต่อไปที่มาบวชก็หนึ่งภาษาบอกโอ้ดีใจนั่งปฏิบัติได้ศึกไปเลเพลาภาเพราะไม่เข้าโสรสญาณไม่ถึงขั้นของเขาเดินไปแค่ครึ่งกลางปฏิบัติครึ่งกลางยังไม่สอบภาคสุดท้ายเหมือนมี3 เทอมได้แค่เทอมเดียวอีก2 เทอมยังไม่ได้ยังไม่ผ่านชั้นประถม4เลยแล้วมันจะหลุดพ้นได้ยังไงจิตใจก็หาที่ต่ำก็ไปเลวตามเดิมอีกแล้วจะไปโทษวิปัสสนาไม่ช่วยเพราะเราไม่ช่วยตัวเองเราไม่เคยมีสติกำหนดเลยศึกษาลาเพศไปแล้วทิ้งเลยไปกินเหล้าเมาสุราเสียสัจจะอีกอย่างนี้ไม่ได้ดีแน่เอาดีไม่ได้นะแล้วจะไปเจริญไม่ได้ขอบอกไว้ก่อนแต่พระภิกษุบวชใหม่โปรดทราบไปด้วยไปเจริญไม่ได้เห็นมาหลายร้อยคนแล้วไม่ใช่เห็นคนเดียวนับเป็นพันองค์แล้วเพราะเราบวชมานานกว่าเราก็สอนลูกศิษย์มาเยอะแยะอะไรทำนองนี้เป็นต้นรัตตัญญูรู้เหตุการณ์ก็ประสบการณ์กับปัญหานี้มามากมายจึงเห็นเหตุการณ์ไกลและอย่างสิ่งนี้นี่แหละญาติโยมทั้งหลายโปรดทราบไปด้วยกำหนดให้ได้นะให้ได้ปัจจุบันไม่ใช่ว่ามันปวดแล้วก็ปล่อยตามเรื่องอย่างนี้ไม่ได้ปัจจุบันขวาย่างหนอให้ได้จังหวะปัจจุบันไม่ใช่ย่างไปแล้วกำหนดทีหลังใช้ไม่ได้เลยไม่ได้ผลขึ้นมาเลยจะไปโวยวายนะทำไม่ถูกขอให้ทำให้ถูกหน่อยเถอะบางทีสอนก็ให้ถูกหน่อยจับจี้เขาไว้เดินจงกรมถูกไหมให้ช้าที่สุดเหมือนคนจะตายทำอะไรก็อย่าประมาทพองหนอยุบหนอกำหนดได้ไหมนี่ปัญหาเกิดขึ้นหายใจเข้าท้องพองหรือเปล่าหายใจออกท้องยุบหรือเปล่ามือจับดูแล้วนอนไปให้มันได้จังหวะถ้าได้จังหวะไม่ช้าภาย7 วันต้องได้ผลแน่สำคัญทำไม่ได้กำหนดไม่ได้ขี้เกียจกำหนดเลยก็ว่าพุทโธซะแหละบอกให้พองหนอยุบหนอผ่าไปพุทโธที่จมูกซะแล้วเลยไม่รู้ญาณเกิดมาไม่รู้สอบอารมณ์ไม่ถูกเลยก็อย่างเนี้ยเนี่ยไปพุทโธที่แกบางคนไปเดินจงกรมก็มีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพุทก้าวโธเหยียบพุทก้าวโธเหยียบเอาพระพุทธเจ้าไว้ที่เท้าเสียได้ไม่น่าเลยนะก็พระพุทธเจ้าบอกให้เดินจงกรมโดยสติทำไมต้องเอาพุทโธพระพุทธเจ้าไว้ที่เท้าล่ะต้องตั้งสติว่าก้าวยังไงมีสติย่างไปมีสติอย่างนี้ไม่ใช่เอาพระพุทธเจ้าอยู่ที่เท้าแล้วก็เหยียบโธลงไปไม่ถูกเรื่องเลยเนี่ยที่วัดนี้มีด้วยยังมาฝืนทำกันด้วยแล้วจะได้อะไรเกิดขึ้นนะเขาก็ไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้อะไรด้วยนี่อย่างนี้มีมากสับสนโอลมาจับปลา2 มือไอ้นุ่นจับบ้างนี่จับบ้างรู้ไม่จริงเลยได้ของจริงไปไม่ได้ได้ของปลอมไปเลยก็ชอบนิมิตมีนิมิตอะไรมาไม่กำหนดนี่สำคัญมากส่งกระจกเงาเนี่ยมันหลอกลวงเราทุกวันแล้วร่างกายสังขารก็หมดไปทุกวันโรยลาล้างไปร่างกายก็เหี่ยวแห้งไปทุกวันนี่นะกระจกเงามันส่งให้เราทราบในอารมณ์อยู่ตลอดเวลาการแต่เราไม่ทำไม่มีกิจกรรมในการกำหนดจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อ3จิตเป็นธรรมชาติต้องคิดอ่านอารมณ์รับรู้อารมณ์ไม่อยากเป็นเวลานานไม่ใช่ทึกเสียงห้ามไม่ได้ต้องคิดตลอดไปผู้ปฏิบัติต้องกำหนดให้ได้ว่าคิดหนอที่ลิ้นปีนี่จิตมันออกไปก็กำหนดรู้หนอรู้หนอคิดอะไรไม่ออกก็กำหนดคิดหนอจิตมันได้กลับมาสติก็ดีขึ้นไอ้ที่เราเสียหายกันไปนั้นเพราะไม่เอาใช้สติกำหนดจิตไอ้คนที่ไปคิดผิดนั่นมันไม่มีสติมันไม่มีปกติไม่มีศีลออกไปเลเพลาดพาดไปทางอยู่ที่ต่ำไม่มีทางนบกั้นน้ำเลยน้ำมันเชี่ยวก็ต้องมีคำนบคือสติสัมปชัญญะเป็นตัวหลักของสติ
รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาการไม่เผลอไม่พลาดไม่ละโอกาสอันดีงามมีความหมายอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมต้องให้เคร่งครัดอยากคุยกันหน่อยนะทานข้าวอยากคุยกันมีอะไรจะพูดกันจำเป็นจะต้องพูดพยายามขอประทานโทษพูดให้มันน้อยลงจำเป็นจะต้องไปพบกันขอให้พบกันแต่น้อยอย่าไปโต้หน้าคุยกันเสียผลงานในอารมณ์การปฏิบัติจึงไม่ได้ผลดังกล่าวถ้าเราถึงโสรสญาณจำไม่จำเป็นถ้าได้โสรสญาณไม่จำเป็นเลยทำที่ไหนก็ได้หมดเพราะจิตมันถึงขั้นตอนของเขาก็มีสติกำหนดอยู่ไม่เผลอแน่จะวิ่งไปทางไหนสติก็บอกจะโดดไปทางไหนสติก็บอกจะคู่เหยียดขาอย่างไงโล่งว่องไวอย่างไงก็สติก็บอกทำอะไรก็คล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วทันใจถูกต้องเป็นธรรมอย่างแน่นอนคนที่ทำช้าเพื่อเร็วต้องฝึกไปก่อนถ้าทำใจเร็วด่วนได้ในภาคปฏิบัติโยมจะไม่รับผลจากภาคปฏิบัติเลยจะไม่ได้อะไรเลยนะคนที่ได้ปฏิบัติได้จะตอบถูกนะโทษมีเหตุผลถามต้องตอบได้ตามหลักปฏิบัติทั้งหมดอายตนะธาตุทั้งสี่อย่าลืมนักปฏิบัติธรรมต้องถือว่าเป็นหลักใหญ่คือหูตาจมูกลิ้นกายใจธาตุอินทรีย์22ธาตุที่8ธาตุทั้งสี่ประชุมกันเป็นหลักใหญ่อายตนะธาตุอินทรีย์ต้องกำหนดนี่เป็นภาษาบาลีภาษาไทยก็มีความหมายว่าเห็นอะไรกำหนดที่ตาอุณโลมนั้นเห็นหนอตาสัมผัสเกิดจิตที่ตาหูยินเสียงก็กำหนดว่าเสียงหนอเกิดจิตที่หูจมูกได้กลิ่นก็กำหนดเสียกลิ่นหนอให้ได้ให้ปัจจุบันลิ้นรับรสเปรี้ยวหวานมันเค็มก็กำหนดรสหนอเคี้ยวหนอกลืนให้ละเอียดเคี้ยวให้ละเอียดแล้วกลืนลงไปรู้อาหารลงท้องแล้วก็ไฟธาตุย่อยโดยละเอียดโรคภัยไข้เจ็บก็น้อยลงไปมีความหมายอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ขอให้ปฏิบัติโดยเคร่งครัดธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อที่4นั่นแหละหมายความว่าธรรมะอยู่ในตัวเราที่เป็นกุศลธรรมอกุศลกรรมเคล็ดดีไม่ดีเราไม่ทราบแต่เรามีสติสัมปชัญญะดีแล้วเราจะรู้เองว่าธรรมะของเราในตัวเรามีทั้งกุศลกรรมอกุศลกรรมกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3จะทราบด้วยธรรมะนี้ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อที่4จะรู้ว่าเรามีกายกรรม3ไหมวจีกรรม4ครบไหมมโนกรรมครบไหมเป็น10ประการเรียกว่ากรรม10ประการเรียกว่ากรรมบท10เราจะรู้ได้ในการเจริญวิปัสสนาข้อที่4ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานขอให้ทำโดยละเอียดอย่าไปดูหนังสือผู้ที่ปฏิบัติโดยเคร่งครัดจะดูหนังสืออย่าไปดูทางหนังสือธรรมะเอาอย่างเดียวเลยเดี๋ยวท่านจะไปดูหนังสือที่หลังท่านจะจำได้แม่นจะรู้เหตุการณ์โดยรายละเอียดโดยไม่ต้องอธิบายเพราะทำได้แล้วไม่ต้องอธิบายถ้าทำไม่ได้แล้วอธิบายยังไงก็ไม่เกิดประโยชน์เลยก็อยากจะหาหนังสือธรรมะดูไปสวรรค์นิพพานเป็นไปได้นะอ่านหนังสือแล้วไปสวรรค์มีที่ไหนอ่านหนังสือจบแล้วไปนิพพานมีที่ไหนไปได้ต้องปฏิบัติการแผ่เมตตามีประโยชน์มากที่ญาติโยมมาเจริญกรรมฐานทำให้เรามีสติปัญญาทำให้เรามีเมตตาในใจทำจิตใจดีจิตใจเป็นกุศลแล้วเราก็แผ่เนี่ยจากความดีของเราเนี่ยไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ไกลตัวเรานั่นแก่ได้แก่บิดามารดาปู่กับย่าตากับยายต้องได้รับจากนั้นแล้วพี่กับน้องญาติวงศ์พงษาทุกประการต้องได้รับถ้าทำติดต่อกันไปเรื่อยๆเพราะการเจริญกรรมฐานที่ท่านทั้งหลายมาเนี่ยไม่ใช่บวชชีพราหมณ์นะบวชในพระศาสนาบวชแทนคุณบิดามารดาบวชเพื่อเป็นนิสัยปัจจัยบวชเพื่อปฏิบัติธรรมให้รู้คุณค่าของการกตัญญูตเวทิตาธรรมเขาเรียกว่าเนคขมมะปฏิบัติธรรมอันนี้มีความหมายอย่างนั้น บางคนอย่าเข้าใจผิดคิดว่ามีเวลาน้อยหรือมากก็ตามขอให้ตั้งใจทำอะไรทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเคารพตัวเองตั้งใจมาแล้วพูดแล้วต้องทำตั้งสติอารมณ์ไว้ให้ดีเคารพสถานที่เคารพกติกานัดหมายเคารพกฎหมายบ้านเมือง
แล้วก็ทำอะไรทำให้จิตสงบอย่าวุ่นวายอย่าฟุ้งซ่านทำอะไรทำด้วยความถูกต้องไม่ถูกต้องอย่าทำไม่ได้ผลได้อานิสงส์แต่ประการใดอาตมาเนี่ยอายุมากแล้วต้องทำงานทั้งวันกลางคืนต้องรับผิดชอบมาถึงให้แขกรอต้องทำงานก่อนหนังสือหนังหาต้องจัดเรียบร้อยช่างมาล้อเบิกตังค์สร้างโรงเรียนอนุบาลให้เด็ก2 หลังที่หน้าวัดนู้นสร้างโรงเรียนอนุบาลเด็กเดี๋ยวนี้มี100 กว่าแล้วสร้างโรงเรียนให้เด็กเรียนหนังสือโดยแล้วไม่ได้บอกบุญเรียอะไรใครวิหารขาวแม่น้ำน้อยไม่มีศาลาบำเพ็ญกุศลศพเอาละเราสร้างให้วันนี้สมภารมาเบิกปัจจัยเอาไปได้มาให้หมดไปถ้าใครถวายอาตมาเป็นส่วนตัวจะทำบุญให้หมดโยมก็ได้บุญด้วย ไม่ใช่เอาไปทิ้งไปขว้างเดี๋ยวขอนแก่นสร้างศาลาราคาร่วม100 ล้านเดือนเมษาเริ่มลงเพราะปฏิบัติธรรมกันเนี่ยคนแน่นตำรวจอบรมไปแล้ว 2-3 พันคนรุ่นละ200โรงเรียนตำรวจภูธรภาค 4ที่ทางกว้างขวางมากถ้าโยมไปก็ผ่านก็ไปแวะดูจอดรถได้1,000 คันที่100 กว่าไร่รวมจะถึง150 ไร่ต้นไม้ 12,000 ต้นโตหมดแล้วสง่างามร่มเงาดีศาลา4 หลัง หลังที่5ก็จะจุคน 2,000 คนต้องเสร็จภายใน2 ปีครึ่งหรือ3 ปีก็ใหญ่มากขอเจริญพรการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นการบวชนะขอให้ญาติโยมทราบว่าโยมผู้หญิงส่วนมากไม่เข้าใจนะเข้าใจว่าเป็นมีผู้ชายถึงจะบวชอย่างบวชได้แต่เป็นผู้หญิงบวชไม่ได้อย่าเข้าใจผิดพุทธะพุทโธไม่ใช่หญิงชายเป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นพระอรหันต์ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายโยมผู้หญิงจะเป็นสาวหรือจะเป็นแก่อายุเท่าไรไม่เป็นไรขอให้ตั้งใจบวชตั้งใจปฏิบัติกรรมฐานถือว่าบวชกายบวชจิตบวชสติปัญญาพ่อแม่ล้มหายตายจากไปแล้วจะได้บุญกุศลยกตัวอย่างอสุงอมาหลายปีผ่านมานี่อาม่าตายไป10 กว่าปีไหม13 ปีได้อาม่าตายไปตกทุกข์ได้ยากมาเข้าฝันอาสุงอตอนนั้นอาสุงอทำงานธนาคารสิงคโปร์พูดไทยไม่ได้อาม่าก็บอกว่าให้บวชชีให้หน่อยโกนหัวด้วยอาม่าตกทุกข์ได้ยากตอนนั้นบวชตายไปได้13 ปีได้ไหม9 ปีกว่าแล้วให้บวชที่ไหนบวชประเทศไทยบวชที่นี่ด้วยอาสุงอก็มาอุทัยไม่ได้เลยบวชให้อาม่าอย่างพวกโยมมานั่งปฏิบัติอาสุงอ3 ปีพูดไทยได้หมดเขียนสื่อไทยได้อ่านสื่อไทยออกโดยไม่ต้องไปเรียนกับใครเลยนะนี่แหละอำนาจบุญกุศลโดนบันดาลได้ชัดเจนอย่างนุมายไหมเป็นใกล้ได้เลยพูดก็เป็นแปลได้เลยพูดก็ฝรั่งเนี่ยมาจากที่เขาแค่6 ขวบสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ทั้งหมดไม่น่าเชื่อพ่อแม่เขาบอกว่าเนี่ยเรียนแค่นี้แค่ประถมทำไมเป็นล่ามได้ทุกอย่างก็พี่สาวก็น้องสาวห่างกัน15 ปีหนูไม้ตอนที่พี่สาวคนโตเกิดมาเนี่ยอักษรศรีหนูไม้ยังเป็นด็อกเตอร์อยู่รัฐวอชิงตันนี่กว่าจะตายจะที่นนมาเกิดมันก็ต้องห่างกัน15 ปี
เป็นด็อกเตอร์แล้วเกิดแล้วภาษาอังกฤษมันก็ออกมาเพียงแต่ดูคนเดียวจำได้เพลงร้องได้เมื่อกี้บอก200 เพลงแล้ว200 เพลง12-13 ภาษาแล้วดนตรีไทยตีแล้วหน้าได้แล้วบอกหลานหลวงปู่ต้องไปเป็นดนตรีไทยลูกสาวปริญญาแม่ประถม4แท้ๆนี่ขายผ้าพาหุรัตขายดิบขายดีลูกสาวคนโตปริญญาโททำงานโรงปูนลูกชายต่อด็อกเตอร์สหรัฐอเมริกาจะจบแล้วลูกสาวคนที่3กำลังต่อปริญญาโทและทำงานแบงก์ชาติลูกสาวคนที่4จบธรรมศาสตร์ลูกชายคนที่5กำลังจะเอ็นทาสเหลือคนเดียวแม่ประถม4แท้ๆก็เห็นได้จึงฉลาดแม่นั่งกรรมฐานทุกคืนไม่เคยขาดขายผ้าที่พาหุรัตมีลูกค้าต่างประเทศมาซื้อมากมายสวดพาหุงหากาแล้วก็นั่งกรรมฐานกลับไปบ้านทานข้าวอาบน้ำเสร็จเข้าห้องพระตี11โทรมาสอบอารมณ์เราอนุญาตตี11 นาฬิกากลางคืนอีก3 นาฬิกาโทรสอบอารมณ์ถ้าไม่มีอารมณ์อะไรไม่ต้องสอบเช้าทานอาหารสวดมนต์ทางมกาไปขายของขายดิบขายดีประถม4แท้ๆลูกเก่งหมดนี่ขอฝากเขาด้วยลูกเก่งหมด คนที่3จบธรรมศาสตร์ไปฝึกแบงก์ชาติการบัญชีอะไรไปฝึกเฉยๆสวดพาหุมกาบอกหนูสวดพาหุมกาให้ยายนะแม่ก็นั่งกรรมฐานไม่น่าเชื่อไปฝึกที่แบงก์ชาติผู้อำนวยการกองไปผู้หญิงเกิดพอใจและชอบพาไปหาผู้ว่าการแบงก์ชาติผู้ว่าการกระซิบถามผู้หัวหน้ากองมีตำแหน่งว่างไหมมีตำแหน่งว่างอยู่ตำแหน่งเงียบๆไม่ต้องสมัครยัดเข้าไปเลยนี่อำนาจบุญกุศลจำไว้หัวหน้ากองก็ไม่ได้เป็นญาติกันไม่มีเส้นกระสายบรรจุแบงค์ชาติไปเลยอาตมาบอกเอาละหนูทำงานมานานแล้วย้ายที่อยู่ใหม่แล้วหนูต่อปริญญาโทสอบได้นี่กำลังเรียนเดี๋ยวปีหน้าจบปริญญาโทธรรมศาสตร์แล้วก็สวดพาหุมกานั่งกรรมฐานไปได้ไวมากแล้วหัดดนตรีไทยด้วยในคนเล็กจบธรรมศาสตร์บอกไปซื้อขิมมาได้20 เพลงแล้ว20 เพลงหลานหลวงปู่หลวงตาวันนี้ต้องเป็นดนตรีไทยเราชอบดนตรีไทยคนเป็นดนตรีไทยเนี่ยสมองดีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชินีเพลงไปเลย100 เพลงไทยไปทรงระนาดที่ยุโรปฝรั่งชอบใจมากก็ขอฝากไว้ด้วยท่านทั้งหลายมีบุตรธิดาสวดมนต์ภาวนาลูกดีหมดทุกคนสามีเคยเจ้าชู้เล่นการพนันจะกลับร้ายกลายดีทันทีถ้าเชื่ออาตมานะนี่เรื่องจริงจะมาโกหกท่านทำไมการบวชในศาสนาไม่ใช่บวชชีพราหมณ์บวชชีพราหมณ์ก็ต้องไปวัดอื่นนอนกันเต็มศาลาหมดแล้วพระเทศติดกันเทศไม่พักทอดกฐินพระปาแจกซองไม่พักวัดนี้ไม่เอากินน้อยนอนน้อยพูดน้อยทำความเพียรให้มากตั้งใจปฏิบัติให้เต็มที่จะได้บุญติดตัวไปบุญคือความสุขความเจริญชีวิตนี่เรียกว่าบวชเนกขัมมะบวชให้แก่บิดามารดาบางทีพ่อแม่ล้มหายตายจากไปแล้วยังไม่ได้รับส่วนบุญกุศลยกตัวอย่างอาสุงออาม่าเข้าฝันให้มาบวชแล้วบวชที่นี่แล้วมาตอนหลังมาเข้าฝันอีกใช่ไหมบอกได้รับแล้วสุงอก็กลับไปอยู่สิงคโปร์หลวงพ่อก็บอกสุงอมาช่วยหลวงพ่อหน่อยกลับทำงานธนาคารอาตมาก็ไปสิงคโปร์ยังจะรู้จักกับ
กงศุลกากรสิงคโปร์เดี๋ยวนี้เป็นอธิบดีเลยใช่ไหมอธิบดีกงศุลกากรคนจีนเขานับถือครั้งสิงคโปร์เล็กกับกรุงเทพมีพลเมืองก็ 4-5 ล้านได้ไหมเนี่ยกรุงเทพมีพลเมืองถึง 5-6 ล้านแต่รวยมหาศาลประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาสู้สิงคโปร์ไม่ได้ประธานาธิบดีสิงคโปร์เงินเดือนสูงกว่าอเมริกาใช่ไหมล่ะเงินเขาให้เป็นปีเลยเขาไม่มีคอร์รัปชันเนี่ยยังยาบ้าประเทศไทยเนี่ยถ้าจับได้ประหารเลยนะประหารชีวิตแล้วนี่ข้าราชการยังขายยาบ้าอาตมาว่าไม่มีหมดการเมืองก็ขายยาบ้าจะหมดนะครูก็ขายยาบ้าตำรวจก็ขายยาบ้าจะหมดได้ยังไงวิธีแก้โยมเป็นพ่อเป็นแม่สวดมนต์ภาวนาดูลูกเขาไว้พาหุมากาและเจริญกรรมฐานลูกกลับร้ายกายดีหมดลูกติดยาบ้าไป3 คนแต่ไปโรคอีกคนพ่อแม่ก็สวดมนต์ภาวนาเจริญพระกรรมฐานลูกเลิกติดยาเสพติดหัวเลิกเจ้าชู้หัวเลิกดื่มสุรายาเมาเป็นตัวอย่างเยอะแต่ปัญหามีอยู่อันว่าโยมทำได้ไหมเนี่ยยืนหนอ5 ครั้งให้ได้ยืนหนอลงไปปลายเท้าจากปลายเท้ายืนขึ้นมาถึงศีรษะถึง5 ครั้งทบทวนชีวิตเราต้องการจะดูชีวิตของเราว่าเราอ่านตัวออกบอกได้ใช้เป็นไหมจะได้เห็นตัวตายไหมคลายทิฏฐิไหมดำริชอบไหมจะได้ประกอบกุศลได้ผลงานเป็นหลักฐานสำคัญแล้วเราจะรู้กฎแห่งกรรมและเห็นคนอื่นเดินมาเนี่ยศีรษะลงปลายเท้าศีรษะสติมันจะบอกคนเนี่ยนิสัยดีคนนี้นิสัยไม่ดีคนนี้คบไม่ได้คนนี้กำลังมีชู้ไม่เคยพลาดดูด้วยปัญญาคนหัวไม่มีต้องตายคืนนี้นี่มีประโยชน์แต่หน้าธุรกิจแต่โยมทำให้จริงๆไม่ใช่ทำวัน2 วันนะแล้วได้เลยมาละกลับไปบ้านเลิกเลยไม่เดินจงกรมเลยเดินจงกรมเนี่ยต้องเดินก่อนยืนเดินนั่งนอนเหลียวซ้ายเหลียวขวาคู่เหยียดขาตั้งสติไว้ทุกประการอย่าเสียสติตั้งสติไว้ตลอดเลยการขอให้ทำจริงๆลูกเต้าดีหมดเลยบางคนเนี่ยเดี๋ยวนี้ศาลเยาวชนที่ราชบุรีเดี๋ยวนี้ 1,500 คน12 ขวบถึง18 ขวบติดยาบ้าต้องไปอยู่ศาลเยาวชนแก้ไม่หายแล้วก็ขอเจริญพรเราเป็นพ่อเป็นแม่พยายามเจริญกรรมฐานสวดพาหุงมหากาสวดให้ได้นี่รุ่นมาคาบมาแล้วเคยรู้ไหมรุ่นมาคาบหนังสือสวดมนต์รู้ไหมของนางสาวประกายดาวนานแล้วเขาจะทำแซยิดให้เตี่ยที่เชียงใหม่ วันนี้พิมพ์มาให้10,000 กว่าเล่มเขานั่งอยู่ในบ้านอยากจะพิมพ์หนังสือให้เตี่ยวันแซยิดจะพิมพ์หนังสือได้ดีมันก็แปลกโดนบันดาลสุนัขคาบหนังสือสวดมนต์ที่เราเนี่ยนานแล้วคาบเดินวิ่งข้ามถนนตลาดมาวิ่งเข้ามาบ้านนางสาวประกายดาวเวียงให้แล้วก็ไปเลยเขามัวจับหนังสือดูเอาไม่รู้สุนัขไปแล้วในรุ่นมาคาบแล้วก็พิมพ์มาให้ที่วัดหมดนานแล้วหลายรุ่นเต็มที่แล้วเขาก็แจกไปในงานแซยิดทำบุญให้เตี่ยนี่เตี่ยก็ตายไปนานแล้วในหนังสือนี่ก็มีชื่อเสียงมาพิมพ์ที่ขอนแก่นก็ไม่เหลือตอนที่รูปเราถ่ายเมื่อ2516นานแล้วเนี่ยมาให้อีก10,000นี้บอกว่าพิมพ์ไม้ชี้มันหมดแล้วเนี่ยรุ่นมาคาบไอ้สุนัขเนี่ยมันไม่ใช่ของเขาอยู่เชียงใหม่ขายหลอดไฟฟ้าขายเครื่องไฟฟ้าทุกชนิดขายดิบขายดีแล้วก็บิดาเขาเสียชีวิตไปแล้วตั้งใจจะพิมพ์หนังสือก็คิดไม่ออกไม่รู้จะเอาหรือไหนสุนัขคาบมาเลยไม่รู้คาบมาจากไหนมาถึงก็เหวี่ยงให้แล้วก็ไปเลยมันเป็นของอัศจรรย์อาตมาคิดเอาเองนะว่าสุนัขคงไม่ใช่แต่สุนัขคงจะเป็น
เทวดาหรืออะไรชักนำหนังสือมาโยนให้แล้วก็ไปเลยไม่ใช่สุนัขในบ้านเขาแล้วก็ออกถนนแล้วก็หายไปเลยมองไม่เห็นเลยเอาหนังสือนี่มาพิมพ์ญาติพี่น้องสวดกันใหญ่แล้วก็ค้าขายก็เด็ดดีลูกหลานก็เรียนหนังสือเก่งเนี่ยคือพุทธคุณธรรมคุณพาหุมกาเรื่องพันนี้ขอเจริญพรแล้วแต่ศรัทธานะบางคนไม่มีศรัทธามานั่งกรรมฐานไม่ได้เลยมาแก้บนถ้าหากว่าโยมมีศรัทธาเชื่อมั่นในคุณพระศรีรัตนตรัยยึดเหนี่ยวสรณะที่พึ่งมาไว้ในใจมีความสุขตลอดไปไม่มีความทุกข์เลยสามีภรรยาไม่ต้องกลัวเราได้ครอบครัวสามีเจ้าชู้เลยเล่นการพนันดื่มสุรายาเมาเลิกทันทีโดยไม่ต้องว่าภรรยาสวดมนต์ไหว้พระดูบุตรธิดาของตนไว้อย่าทิ้งลูกต้องรักลูกถือยึดปลูกฝังให้ลูกตั้งตนฝึกรับศึกษาให้ลูกได้ดีมีปัญญามีวิชาตั้งตนให้ลูกเป็นคนดีให้ได้เท่านี้พอเลยลูกเป็นด็อกเตอร์สักคนลูกเป็นแพทย์สักคนเป็นหมอสักคนเป็นศาสตราจารย์สักคนได้ไหมมาเมื่อวันศุกร์สามีก็ไม่ได้สนใจกับลูกเขาไม่สนใจเรื่องวัดแต่ภรรยาสวดมนต์ภาวมกาและนั่งกรรมฐานทุกวันลูกดีหมดเลยเป็นด็อกเตอร์3 คนแล้วตั้งใจเรียนตลอดเลยแล้วก็ลูกก็สวดมนต์ด้วยก็ขอเจริญพรคนมีบุญวาสนาเกิดเองโดยอัตโนมัติลูกก็ดีมีปัญญาน้ำแหลมใครเชี่ยมมะนาวกลมเกลี้ยงใครไปกลึงออกมาแหลมมาจากท้องแม่ว่านอนสอนก็ง่ายก็เหตุใดหรือเราเป็นสามีภรรยากันนะสวดมนต์ไหว้พระเจริญกรรมฐานใจสะอาดใจดีใจมีเมตตาอารีเอื้อเฟื้อสามีภรรยาไม่ทะเลาะกันเลยสะอาดนักปราชญ์มาเกิดบ้านไหนทะเลาะกันกินเหล้าเมายาใจสกปรกสัตว์นรกมาเกิดเถียงพ่อเถียงแม่คำไม่ตกฟากว่านอนสอนยากตลอดรายการถ้าโยมปฏิบัติได้อย่างที่กล่าวบุตรธิดาและลูกหลานจะว่านอนสอนง่ายพูดต้องเชื่อฟังแน่นอนไปไหนก็ไปลามาไหว้อ่อนน้อมถ่อมตนปากหวานตัวอ่อนมือเป็นงอนนอบน้อมประทานยูเชิดชูระเบียบเรียบโดยวินัยคุณหนูจงตั้งใจศึกษานำมาพ้นทุกข์เป็นสุขอันนั้นเป็นหลักสำคัญหนูจำใส่ใจนี่ปีนี้เขาจะมาเป็นด็อกเตอร์111 คนผู้หญิงมากกว่าผู้ชายทั้งอิสลามและคริสต์ด้วยแล้วก็ปริญญาโทผู้หญิงได้เรียนเนอีกสอบเข้าผู้พิพากษาได้11 คนตอนนี้ทำหน้าที่ผู้พิพากษาหญิงมานี่เป็นประจำบอกหลวงพ่อถ้าหนูไม่ได้หลวงพ่อหนูคงสอบผู้พิพากษาไม่ได้หนูอยากเป็นผู้พิพากษาเหลือเกินทำไมหนูอยากเป็นผู้พิพากษาเพราะอะไรหนูเป็นผู้หญิงแท้ๆหลวงพ่อคะมาครั้งพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเป็นความกันแพ้เขาตลอดแล้วก็เสียเงินเสียทองให้ทนายความหนูก็ยังเล็กยังเด็กอยู่ป .4 ป .5 จึงอธิษฐานจิตขอให้เจอพระนั่งกรรมฐานและตั้งใจขอให้เป็นผู้พิพากษาให้ได้ด้วยคำอธิษฐานของเขาบอกหลวงพ่อคะหนูได้เป็นผู้พิพากษาแล้วแต่งเครื่องแบบมาอวดแล้วสมใจนึกที่อธิษฐานไว้สวดมนต์เป็นนิอธิษฐานจิตเป็นประจำเอาโหสิกรรมของก็แผ่เมตตาอย่าผูกใจเจ็บใครไว้ในใจให้มันโง่โกรธไว้ในใจให้จิตใจเลวร้ายอย่าให้อารมณ์ค้างอารมณ์ดีตลอดรายการโยมจะทำอะไรมั่งมีที่สุดค้าขายก็รวยขายที่ดินก็ได้ไม่แปรผันเปลี่ยนแปลงแต่ประการใดขอให้ทำตามนี้เนี่ยหนูน่ะสอบผู้พิพากษาได้11 คนมา4 เดือนก่อนนี้ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วสิ้นปีสอบได้บัดนี้บรรจุหมดแล้วฝึกซ้อมหมดเรียบร้อยเป็นผู้พิพากษาได้คนหนึ่งเขาก็มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นลูกสาวชื่อแม่เพ็ญจิตเป็นตระกูลบัดนี้เป็นรองอธิบดีศาลประจำอยู่ที่ชลบุรีบ้านอยู่หนองคายเป็นผู้หญิง
ยังไม่มีครอบครัวสายสะพายได้4 เส้นเลยได้4 เส้นเลยบอกหลวงพ่อหนูเชื่อหลวงพ่อหนูสวดมนต์ภาวนาเขาเคยเป็นหัวหน้าศาลที่เชียงใหม่จะมาเป็นหัวหน้าศาลสิงห์บุรีแล้วย้ายเข้ากระทรวงไปย้ายไปย้ายมาออกไปเป็นรองอธิบดีศาลภาคใต้แล้วย้ายจากภาคใต้มาอยู่ที่ชลบุรีบอกสายสะพายหมดแล้วนะหนูได้4 เส้นแล้วมาถ่ายรูปอาตมาบอกหลวงพ่อหนูเป็นลูกสาวหลวงพ่อต้องได้สายสะพายหมดได้4 เส้นเลยเงินเดือนเต็มขั้นไม่ขึ้นอีกแล้วเดือนหลายหมื่นหลายแสนเพราะผู้ภาษานี่เงินเดือนแพงนี่แหละนั่งกรรมฐานสวดพาหุมกาไม่หยุดและกิจการเขาก็ดีตลอดคุณพ่อคุณแม่เหลือแต่คุณแม่โน่นน้องคายกิจการการค้าที่ดินเขาเป็นเชื้อคนจีนขายดิบขายดีมากมายอันเนี้ยลูกเต้าดีหมดการปฏิบัติกรรมฐานนี่ไม่ใช่ว่ามาแก้กรรมมาใช้นิกรรมนะอาตมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคอหักแขนหักขาหักตกเหวที่แม่สอดฟ้าผ่าที่ทำเวรทำกรรมไว้ไม่ใช่ว่าตัดกรรมได้นะไม่มีตัดได้หรอกสร้างความดีใช้นิกรรมเก่าโอนาถวัฒนานิจาเกิดมามีกรรมเกิดมาทำอะไรโอนาถวัฒนานิจาเกิดมาสร้างความดีใช้นิกรรมเก่าให้มันหมดไปซะชาติหน้าอย่ามาเกิดอีกเยอะโลกมนุษย์มีแต่โลกที่เกียจขี้โกงพี่น้องก็อิจฉาริษยากันไม่น่าอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยอาตมานี่คิดแล้วคิดอีกอาตมาไม่ได้มาเป็นพระเป็นนักกรรมฐานก็ต้องตายไปนานแล้วอาตมาหมดอายุไปนานแล้วตั้งแต่วันที่4 ตุลา 2510รู้ล่วงหน้า6 เดือนว่าเราจะต้องถูกรถชนตาย14 ตุลาที่15ไอ้สติที่นั่งกรรมฐานเนี่ยมันเกิดปัญญาทำให้เกิดปัญญานะไม่ใช่มันนั่งจะไปสวรรค์นิพพานนิยานที่6ขึ้นอย่างที่โยมเข้าใจไปตามบ้านตามวัดบางทีไปทำตามบ้านตามวัดแบบก็ไปกันทั่วไปนะแต่เจริญกรรมฐานได้จะเกิดอะไรขึ้น1ระลึกเหตุการณ์ชีวิตได้2รู้กฎแห่งกรรมทันที3แก้ปัญหานี่มาเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเฉพาะปัจจุบันแก้ได้นี่แหละสร้างความดีนะญาติโยมลำบากมากไม่ใช่มานั่งกรรมฐานสบายนะมาสร้างความดีเป็นศัตรูชีวิตจะมาพูดมานานเนี่ยไม่มีใครสร้างง่ายมาไล่ด้วยความดีเนี่ย2สร้างความดีเป็นอุปสรรคขัดข้อง3สร้างความดีต้องลงทุนความลำบากมากมายไม่ลำบากไม่ได้ดีแล้ว4สร้างความดีชอบลงทุนความสบายกินสบายนอนสบายกำลังชั่วโดยไม่รู้ตัวชอบกินสบายนอนสบายไม่เอางานเอาการกำลังชั่วโดยไม่รู้ตัวนี่ชัดเจนสรุปแล้ว2ความดีเป็นศัตรูชีวิตเงินทองเป็นอสรพิษถ้าไม่ใช่ของเราอย่าเอามานะตาเอามาแล้วฆ่ากันแหลกแตกล้านเดี๋ยวนี้คนใจดำเยอะขอประทานโทษเรานั่งเจริญกรรมฐานแผ่เมตตามีเมตตาไว้ในใจให้มากที่สุดแล้วก็แผ่ไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายยังเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหลายทั้งสิ้นไม่มีโอกาสจะมีความสุขเลยเรามาสร้างความสุขได้แล้วแผ่ความสุขให้เขาบ้างไม่ใช่ว่าไปเอาทุกข์ไปให้เขาแล้วเอาความสุขเข้ามานะไม่ใช่อย่างนั้นเลยอาตมากล่าวตะกี้ว่าโออนาถวาสนานิจจาเกิดมามีกรรมเกิดมาทำอะไรโออนาถวาสนานิจจาเกิดมาสร้างความดีใช้หนี้กรรมเก่าเนี่ยอาตมาได้ใช้หนี้กรรมเก่าเขาตีบอกเลยที่เราทำไว้14 ตุลาที่15ท่านต้องมรณภาพหมดอายุตอนอาตมาอายุ50นี่มัน73แล้ว73แล้วบอกท่านต้องมรณภาพด้วยรถชนคอหักตายบอกชัดเจนเนี่ยสติเนี่ยบอกเราไม่ใช่หมอดูบอกไม่ต้องไปหาหมอดูให้โง่ไม่ต้องไปหาผีข้าวเจ้าทรงแต่ประการใดรัตนะตายที่ยึดเหนี่ยวทางใจเราแล้วเพราะเรามีที่ยึดเหนี่ยวแล้วตนไปที่พึ่งของตนแล้วโยมจะไปพึ่งใครอีกแล้วพยายามพึ่งตัวเองให้มากที่สุดอย่าไปหมายใจพึ่งคนอื่นเขาพึ่งไม่ได้หรอกโยม
เรารักเขามากเราช่วยเขามากเขาจะรักเรามากเราช่วยเขาน้อยเขาจะรักเราน้อยเราหาโอกาสช่วยใครไม่ได้เขาไม่รักเราหรอกคนเดียวนี้เป็นอย่างนั้นขยันเข้าไว้แม้มีปริญญาสามารถอยู่ขาดผู้อุปถัมภ์ก็ต่ำฐานเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนทนทำงานผู้ใหญ่ท่านพอใจถึงจะให้เราโตเขาฝากเขาด้วยไปบ้านท่านอย่าดูดายปั้นงัวปั้นควายทำงานให้เขาชอบใจเราแล้วเราก็กลับจะไปบ้านเพื่อนหรือบ้านใครก็ตามเขาทำอะไรอย่าอยู่นิ่งดูดายทำงานเนี่ยเขาถูกใจแล้วเราก็กลับได้โดยสวัสดีมีชัยเขาจะคิดถึงเราบางคนไม่เอาเสียแรงเปล่าไม่เอาการโอกาสก็มาเสียแรงไปอะไรเราไปบ้านเพื่อนพ่อแม่เขาทำอะไรช่วยเขาหน่อยได้ไหมเขาหุงข้าวแล้วก็หุงข้าวกับเขาถูเรือนแล้วก็ถูเรือนกับเขาตักน้ำแล้วก็ตักน้ำกับเขาเนี่ยตามานิสัยไปเป็นเด็กไปไหนไม่มีคนเกลียดช่วยตลอดยอมจำไว้อย่างคนที่มีเมตตายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงอดหมดมาแล้วไม่หวงก็ไม่อดหมดมาเรื่อยๆคนที่ปราศจากเมตตาไม่ได้อคติจิตใจดำเอาไม่เหตุเที่ยมโหดทารุณดุร้ายฆ่าสัตว์ตัวเป็นให้จำตายไม่มีเมตตาเลยเดี๋ยวนี้ฆ่ากันเป็นผักเป็นปลาไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้เลยขอฝากไว้พี่น้องยังไว้ใจกันไม่ได้สรุปใจความทำไมผัวฆ่าเมียทำไมเมียฆ่าผัวก็เคยฆ่ากันมารักกันแสนรักก็ต้องฆ่ากันเพราะไม่ชาติก่อนเคยฆ่ากันมาก็ต้องฆ่ากันอย่างเนี้ยโอ้อนาถวัฒนานิจากุศลธรรมะกุศลธรรมากฎแห่งกรรมอย่าลืมโยมไม่ต้องไปหาเหล็กไหลไผ่ดำมีฟ้าเหนือฟ้าอะไรเหนือกฎแห่งกรรมอาตมาทำไมต้องคอหักล่ะทำไมคอรถชนคอพับไปถึงหน้าอกเลยเราถ้าไม่ฝึกไว้ตายหายใจทางสะดือได้เพราะว่าที่จมูกนี่มีแต่เลือดและเสลดเต็มคอหอยเลือดศีรษะไหลไม่หยุดเลยไหลไม่หยุดเลยนะแต่มีสติที่ลิ้นปีเนี่ยโยมเอาไปใช้เลยนะถ้าเวลาโกรธใครหรือเกลียดใครแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่ลิ้นปีเนี่ยหายใจยาวๆอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสืออยู่ไหนก็ตามโกรธใครขึ้นมาอย่าฝากความโกรธค้างคืนแต่เสียใจต่อภายหลังหายใจยาวๆแก้ความโกรธตรงนี้โกรธหนอโกรธหนอโกรธหนอไอ้สติปัญญามจะบอกเลยไปโกรธทำไมโกรธสามีว่าไปเจ้าชู้ไปรักนางคนนั้นรักคนนี้ไอ้สติปัญญาในตัวเราเนี่ยปัญญาในตัวมันจะบอกให้เราแก้แต่คนปัญญานอกตัวเนี่ยแก้ไม่ได้นะปัญญาในตัวจะบอกว่าอย่าไปโกรธเขาเลยเสียสมองเขาจะไปชอบใครก็ช่างเขาเถอะเพราะเขากับเราเนี่ยจะเป็นสามีภรรยากันก็จริงมีลูกด้วยกัน3 คนก็จริงแต่เราจะไปโกรธเขาให้เสียสมองทำให้ต้องเสียสุขภาพจิตอาจจะเป็นโรคมะเร็งก็ได้เครียดนะเข้าลงลำไส้เป็นมะเร็งลำไส้ได้เป็นมะเร็งมดลูกได้อันนี้เรื่องจริงเลยแผ่เมตตาไปเลยไม่โกรธหนอนี่ลิ้นปีเนี่ยอย่าฝากความโกรธค้างคืนและผูกพยาบาทข้ามเย็นโยมจะกินไม่ได้นอนไม่หลับงั้นมากินไม่ได้นอนไม่หลับจะเป็นโรคประสาทนอกเหนือจากโรคประสาทแล้วกลายเป็นโรคมะเร็งโรคมะเร็งแล้วกลายเป็นโรคที่แทรกซ้อนกลายเป็นหืดเป็นหอบไปกลายเป็นโรคลำไส้ไปเลยเครียดขึ้นสมองถ้าไม่ขึ้นสมองลงลำไส้ต้องเป็นลำไส้เสียเป็นโรคลำไส้ดีไม่ดีก็เป็นโรคมะเร็งแก้ไม่ได้ต้องตายทุกรายถ้าอารมณ์ดีมีปัญญาโรคยังหายได้2 คนพี่น้องเป็นโรคมะเร็งอยู่ปริญญาโทจุฬาจะต่อปริญญาเอกหมอบอกมะเร็งขั้นสุดท้ายไม่รอดแต่ยังเดินต่อแตะได้บอกคุณหนูหมอบอกว่าตายใช่ไหมจ้ะหลวงพ่อคะช่วยหนูด้วยเถอะเอาละหนูถ้าจะให้หลวงพ่อช่วยหนูต้องเชื่อหลวงพ่อนะตั้งใจเดินจงกรมตายให้ตายหลวงพ่อจะเผาให้วัดนี้เผาฟรีนะและเทศฟรีด้วยแล้วก็มาติกาฟรีแล้วมีญาติมาเลี้ยงฟรีอีกทำไมฟรีฮะยอมรู้ไหมทำไมฟรีนี่มีคนชอบนะถ้าเก็บเงินมีใครชอบเราเลี้ยงฟรีได้บุญมาก
บุญอยู่ตรงนี้มีความสุขได้มีโอกาสเลี้ยงเขาเมื่อกี้เลี้ยงแขกไป200-300 คนแล้วชื่นใจได้เลี้ยงเขาอิ่มหนำถึงเราหิวก็ไม่เป็นไรเนาะเราหิวก็ไม่เป็นไรขอให้คนอื่นอิ่มเถอะคนอื่นมีความสุขความใดเราจะมีความทุกข์ยังไงเล่าคนอื่นสุขแล้วก็สุขด้วยไม่ใช่ไปเอาความสุขเข้ามาแล้วทีบเอาความทุกข์ไปให้เขาคงไม่ใช่แน่นอนท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเนี่ยอยู่ตรง หนูกลัวตายไหมกลัวตายเอาละอย่ากลัวตายให้มันตายไปเลยเดินจงกรมวาระสุดท้ายแล้วผมเผิมรั่วลนมาแล้วไม่ขึ้นเลยเป็นสาวจบปริญญาโทเอาละตายหลวงพ่อจะทำศพให้พ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกสาวบอกไม่ต้องห่วงตายเดี๋ยวทำศพให้อย่าไปคิดถึงเรื่องของใครคิดถึงเรื่องตัวเองเดินจงกรมตายมันตายกำหนดตะพืชปวดท้องมากมะเร็งวาระสุดท้ายเนี่ยไส้เน่าหมดแล้วหมอบอกกินหมดแล้วข้างในปวดหนอพอนั่งได้เดินจงกรมอีกอย่ามานั่งยืนหนอ5 ครั้งปวดหนอหลวงพ่อคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปปวดหายเลยพอปวดหายแล้วเดินแข็งแรงขึ้นอยู่ต้องเป็นร่วม15 วันเสร็จแล้วกลับไปเช้าใหม่ไปหมอฉายเสลไปมะเร็งหายไปหมดแหละไปทำอะไรมาเหรอทานยาอะไรเหรอไม่ได้ทานนั่งกรรมฐานหมอเห็นด้วยหายเดี๋ยวนี้ทุกวันต่อปัญญาเอกทั้งคู่ต่อปัญญาเอกแล้วแต่เขาไม่ใช่เสมอไปนะโยมนะไม่ใช่ทุกคนบางคนไม่เอาบอกให้ไม่เอาตามนี้เขาก็ต้องตายคนเราเนี่ยไม่ต้องกลัวตายนะตายให้มันตายแต่หมายเหตุท้ายอย่าเพิ่งตายเดี๋ยวนี้กลัวตายจริงแต่ไม่กลัวตายแต่ยังไม่อยากตายเดี๋ยวนี้อยากอยู่กับลูกต่อไปอีกเนาะเอาอย่างนั้นไหมไม่เอาก็ไม่เป็นไรกลัวตายไหมกลัวไหมไม่ต้องไปกลัวตายให้มันตายใช่เชื่อตามมาเถอะคอยหายใจไว้แล้วกินข้าวไว้มันจะตายไหมตายไหมก็หายใจได้แล้วไม่ตายหรอกไม่กินข้าวแล้วไม่หายใจมันจะตายนี่ใจเข้มแข็งอิสระเสรีชนะใจตัวเองโรคหายแน่แต่แล้วแต่ท่านทั้งหลายอาตมาบอกกับท่านมาเนี่ยอาตมาเนี่ยคอหักทำไมไม่ตายนี่หายใจสะดือได้ถ้าใครอยากจะรู้ว่าหายใจสะดือได้ลองดูได้เดี๋ยวจะหาว่าอาตมาโกหกนะไปเลยไปที่ถนนให้รถทับคอให้หักดูที่หายใจไหมสะดือเนี่ยนึกถึงแม่ตลอดแม่อาตมาเพิ่งเผาไปมาเร็วๆเนี่ย101 ปี101 ปีเลยนะอารมณ์ดีตลอดสวดพางมะกาอ่านถือไม่ออกอารมณ์ดีพอ101 ปีแกก็ค่อยๆกำลังก็ถอยไปแล้วก็หมดลมไปโดยอัตภาพคือหมดสภาพไปเองอายุ101 ปีคนที่มีอายุยืนเนี่ยจะอารมณ์ดีนะไม่มีโมโหใครอาตมาอยู่ก็โยมมันไม่เคยดูลูกไม่เคยด่าลูกเลยนะและไม่เคยไปทะเลาะกับใครนะแต่อาตมาจำได้มาจนอายุถึงเราเนี่ยถึง73 ปีแล้วแม่ไม่เคยไปทะเลาะกับใครบ้านเหนือบ้านใต้เขาจะด่าไงแกบอกลูกเลยอย่าไปสนใจกับเขาด่าเราก็ช่างอย่าไปรับเอามานะโยมลูกเอ้ยทำงานของเราไปเขาด่าเรายังไงเราอย่าไปรับมานี่กรรมการเสียงหนอเขาด่าเราอย่ารับตามสติไว้ที่หูเดี๋ยวความด่านั้นก็กลับไปหาเขาเองเราอย่าไปรับคำด่ามาไว้ในจิตใจให้โง่ทำให้ใจไม่สบายทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยคือกรรมฐานง่ายๆไม่ใช่ไปนั่งกรรมฐานบางที่กรุงเทพทางในห้องแอร์แล้วให้ยานที่6ขึ้นมาเอาแค่นี้ว่าเห็นด้วยปัญญาได้ไหมว่าคนนี้นิสัยเป็นยังไงยืนหนอ5 ครั้งให้ได้ขอให้ทำอย่างนี้เอาสุงอ้อยให้โยมเขาทำให้ได้นะยืนหนอ5 ครั้งหายใจยาวๆ
พองหนอยุบหนอให้ใจให้ยาวไว้คนให้ใจสั้นเนี่ยอารมณ์ร้อนและแก้ปัญหาเลยไม่ได้ทำอะไรให้ใจยาวๆอย่าให้สั้นกำหนดให้ได้คิดหนอตรงเนี้ยถ้าเป็นลูกหลานกำลังเรียนหนังสือคิดไม่ออกกำหนดตรงนี้ให้ใจยาวปากให้มันลึกคิดออกเขียนเลยไม่เคยพลาดคิดนั่นออกมาเร็วด้วยและถูกต้องเลยแล้วคิดนี่เอาไปใช้ได้เอาไปใช้ได้เลยแต่ผู้ปฏิบัติกรรมฐานไม่ใช่หวังจะไปนะสวรรค์นิพพานบางแห่งมาทำนี่แล้วไปวัดโน้นออกไปวัดโน้นไปได้ยานโน้นยานนี่อะไรแต่แค่ระลึกชาติของชีวิตได้ไม่ทำไม่ได้รู้กฎแห่งกรรมไหมอะไรมีฟ้าเหนือฟ้าเหนือกฎแห่งกรรมมีไหมที่เราสร้างกรรมมาต้องใช้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าเอาพระไปสวดตัดกรรมตัดไม่ได้แล้วโยมถ้าตัดได้อาตมาจะตัดก็ตัดได้ต้องใช้รีบใช้เลยเริ่มต้นโดยการปกเหวที่แม่สอดที่ถีบคนแก่ลงแม่น้ำลพบุรีไปสมัยอาตมาเป็นเด็กเป็นเวลาหลาย10 ปีแล้วเขาก็จะขึ้นจากแม่น้ำมาได้คลานขึ้นมาได้คนเมาคืนก็หวั่นเราก็ตกเหวไปขึ้นตะการเนี่ยคืนก็หวั่นตอนเป็นพระรถยังพังอยู่ในเหวตอนที่2,500 พศ 2,500เวรกรรมตามสนองตลอดไม่มีอะไรที่ว่าจะไม่มีเวรกรรมตามสนองอาตมาจึงบอกกับเจ้ากรรมในเวรเจ้าเวรในกรรมว่าข้าพเจ้าขอหักคอนกสติบอกเลยไอ้ปัญญาในตัวนี่สำคัญมากสามารถจะรู้ว่าเราหักคอนกทีหลังจากศรีเมืองสิงห์ตอนอยู่มัธยม3ยิงแล้วหักนกเป็ดยิงไปร้อยเลยดาวกระจาย5 นัดยิงที5 นัดนกโดนไป100ขณะที่มันบินขึ้นเป็นฝูงใหญ่ๆตกลงมาก็หักคอสนุกสนานเมื่อเป็นเด็กเลยเราก็ต้องคอหักที่เราไปหักคอนกมารับจ้างต้มเต่าก็โดนไฟลวกน้ำร้อนลวกชาวบ้านก็ย้ายไว้รักตังว่าไม่ได้เอาชาวบ้านให้ฟ้าผ่าที่กุฏิเลยผ้าจีวรไหม้หมดเลยไม่เหลือหูตึงไป6 เดือนกว่าจะได้ยินแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนเป็นเวลานาน1 ปีนี่แหละชาวบ้านก็ย้ายไว้กระทั่งทีละกระตังยายเราคิดว่าเป็นของยายคงเป็นของเราไม่ได้อะถึงจะเป็นสามีภรรยาแต่ภรรยายักยอกเงินสามีโดยไม่บอกเป็นบาปสามียักยอกเงินภรรยาไม่บอกตรงไปตรงมาเป็นบาปจะได้เห็นบาปถ้าไปสร้างความดีจะเห็นเลยว่าเราเคยลักกตังสามีเคยลักกตังเราต้องได้รับอนุญาตทั้งนั้นถ้าหากว่าโยมนะมีลูกผู้ชายก็หนีมาบวชไม่ได้มีใครรับต้องได้รับอนุญาตจากบิดามารดาก่อนถึงจะบวชให้ได้หรือลูกชายเป็นราชการก็ต้องลาราชการมาขออุปสมบทลากิจแล้วมาบวชไม่ได้วิชาโดนถอดนะวิชาโดนถอดเลยวิชาโดนถอดยังไม่พอใครการนั้นต้องโดนไล่ออกเพราะเอาคนหลวงลากคนหลวงมาบวชไม่ได้รับอนุญาตในการบวชไม่ได้รับพระบรมราชานุญาตชั้นใดก็ชั้นนั้นอาตมารักทางยายนึกว่าของยายก็ของเราไม่ใช่ยายบอกว่าไม่มีใครเอาไปเธออย่านิสัยเสียรับนะยายไม่ว่าอะไรแล้วเอาไปก็บอกเอาไปนิสัยแล้วมันเกเรกระเสบอกไม่ได้ไปใจแข็งเอาไม่ได้ไปสบานได้ไหมได้ให้ฟ้าพานะครับสบานเรารู้จักสบานเราไม่ได้บอกว่าตายนะฟ้าผ่าเฉยๆเลยก็ผ่าเฉยๆเนี่ยโอ้โหยาเชียวนะทรมานที่สุดสายเขียวเข้ามาสายแดงเข้ามาแฟดที่ตัวเราไหม้หมดเลยจะบอกเหลือแต่ชุดวันเกิดเลยต้องรีบเข้ากุฏิเลยเห็นไหมชุงง้อรู้เรื่องไหมเหลือแต่ชุดวันเกิดเลยผ้าที่ไฟฟ้าผ่ายังอยู่เลยไหม้ไปครึ่งเลยไม่ใช่มีขวานฟ้าผ่าลงมาอย่างนี้ไม่ใช่มีสายเขียวมันเข้ามาที่กุฏิตัดสายแดงเข้ามาโดนเราเลยทัด
ควันเต็มกุฏิเลยแล้วโยมนั่งนี่คุยอยู่โยมไม่เป็นไรเลยว่าเขาแม่นไหมผ่าแม่นไหมผ่าแล้วคนเดียวน่าจะโดนโยมมั่งก็ไม่โดนลุงอ้อเคยฟ้าผ่าไหมยาใช่นะโอ้โหปวดแสบปวดร้อนเป็นปีหูตึงเลยพูดกันต้องเขียนหนังสือเนี่ยเลยบางทีเนี่ยหลังจากหายดีแล้วก็นั่งกรรมฐานแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรบอกคุณยายต่อไปผมจะไม่โกหกผมจะไม่ลักกระตังหรอกนะไหนๆยายก็ตายไปแล้วเนาะมีสาบานบ้างไหมเนี่ยเคยสาบานบ้างไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีดีถ้าหน้าฝนมาอาตมาเสียงฟ้าคลื่นต้องกระซิบบอกมีใครสาบานไหมถ้ามีอาตมาขอเจริญพรลาก่อนเลยเข็ดเลยเดี๋ยวจะพาผิดตัวมาเอาเราเข้าสิแต่ฟ้านี่คงไม่ผิดนะหนีไปในโอ่งตามผ่าในโอ่งจำไว้นะมีฟ้าเหนือกอดแห่งกรรมไม่มีต้องโดนฟ้าผ่าแต่จะสาบานเนี่ยสูงอ้อเลยต้องคอยใจสาบานนะยายบอกให้ฟ้าผ่านะครับแต่วงเล็บนึกในใจบอกไม่ตายนะฟ้าเอ๋ยอย่าผ่าเราตายนะเราไม่ได้บอกว่าตายนะไม่ตายเลยนะใครบอกอยู่ใกล้ฟ้าผ่ามาต้องตายไม่จริงเอาเราคนเดียวกุฏิหลังเก่าไม่ใช่หลังนี้ที่ตรงที่พาเสือนั่นไหม้หมดเลยแหวกแฟบควันอบเหม็นดินปืนเหมือนกับใครดินพลุใครบอกฟ้าผ่ามันมีขวานผ่าลงมาไม่จริงอ่ะเหมือนอย่างไฟช็อตสีเขียวกับสีแดงมาชนกับที่หลังแฟบหน้าตามืดหูหนวกเลยหูตึงเลยมาเย็นอยู่ต้องปีต้อง6 เดือนกว่าจะได้ยินทีละหูแย่เลยอันนั้นเนี่ยเวรกรรมตามสนองเราไม่ต่อไปในชาติหน้าใช่เลยการเจริญกรรมฐานเป็นการใช้หนี้กรรมเก่าสร้างความดีใช้หนี้กรรมเก่าให้หมดไปญาติโยมทั้งหลายเอ๋ยหนี้เงินหนี้ทองขยิมเข้ามารู้จักใช้หมดแต่หนี้บุญคุณไม่มีทั้งหมดพระคุณของคนเนี่ยไม่มีหมดเลยอย่าลืมพระคุณคนนะน้ำพระคุณอุ่นกล้าวทุกเช้าค่ำรอด้วยน้ำเมตตาจะหาไหนเหมือนน้ำค้างเย็นล่าจากน้ำพาไหลยังไม่เย็นล้ำเท่าน้ำพระคุณของพ่อแม่ไม่มีหมดนะของครูบาอาจารย์ที่สอนวิชาให้ก็ไม่มีหมดแต่นี่สินที่เราขยิ้มเขาใช้แล้วก็หมดไปแต่พระคุณอุ่นกล้าวทุกเช้าค่ำไม่มีหมดรอด้วยน้ำเมตตาจะหาไหนเหมือนน้ำค้างเย็นล่าน้ำพาไหลยังไม่เย็นล้ำเท่าน้ำพระคุณนี่สำคัญมากอาตมาไม่เคยลืมบุญคุณใครเลยเราถึงเจริญอาตมาให้ใครจะไม่จดไม่จำให้แล้วไปลืมเลยทำไมไม่จดเพราะเราไม่ต้องการหวังผลตอบแทนเลยให้แล้วกันไปใช่ไหมสุงอแต่ใครให้น้ำข้าพเจ้าถ้วยจะไม่ลืมบุญคุณเราต้องสนองพระเดชพระคุณเขาในโอกาสข้างหน้าให้ถึงได้ตอนอาตมาเป็นเด็กเคยไปกินข้าวบ้านใครเขาแต่เขาเคยอุปการะอย่างไรจะไม่ลืมพระคุณเลยเรามาบวชเขามาวัดเลี้ยงเต็มที่เลยเราไปกินข้าวบ้านเขามาก่อนเขาก็มากินเรามั่งสิเนาะเลี้ยงเต็มที่เล่าให้ลูกสาวคุณหญิงสุเนศพงศ์ทพลเลื่อนพงศ์ทพลฟังเมื่อ2 วันนี้เขาเป็นประธานสมาคมนายกสมาคมสตรีไทยในพระลมราชินีปถัมภ์ที่ปรึกษาเขาก็คือท่านผู้หญิงเพ็ญศรีวัชโรไทยเราเลี้ยงอาหารไปเลยเล่าให้เขาฟังบอกว่าอาตมาไปเรียนช่างกลที่บางวุฒงจะเลื่อนพงศ์ทพลไม่ลืมพระคุณแม่ของคุณผานิชเคยเลี้ยงข้าวเราเมื่อเราเป็นเด็ก
ไข่ต้มลูกปลาทูตัว แล้วก็มีหมูพะโล้ชิ้นหนึ่งนานตั้งเป็นเด็กเลยเราก็คอหักแล้วบอกว่าขอให้เรามาใช้หนี้มนุษย์ให้หมดไปอยู่มาในชาติคุณชูเนศตอนนั้นยังไม่เป็นคุณหญิงมาที่วัดนี้กับคุณหญิงแสงดาวสยามวาลาที่เป็นอิสลามอาตมารู้จักกันดีแล้วบาทหลวงยอนอุริอานาบ้านโป่งตายไปแล้วเลยมากับอธิบดีสมพรเทพสิทธาอำนวยอินทภูติสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชาแล้วก็คุณประภาสอวยชัยอาตมาก็ได้ข่าวโยมชื่ออะไรนะเนี่ยฉันชื่อคุณทุเนศได้มาด้วย2 ปีเป็นคุณหญิงทุเนศพงศพลเป็นพัญญาจันเลื่อนนาวาเอกเลื่อนใช่ไหมพงศพลบอกใช่เอาละดีแล้ววันนี้จะใช้หนี้โยมจำอาตมาคงไม่ได้แต่อาตมาไปเรียนช่างกลแล้วเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ใต้ถังคู่กับระบำตะหลังมาที่วัดสะเกษนี่แหละห้องขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเคยดูมอเตอร์ไซค์ใต้ถังไหมในองค์นี้ขี่วัดสะเกษกลางเดือน12ตอนนั้นจะไปเด็กรุ่นคู่กับระบำตะหลังเคยได้ยินระบำตะหลังไหมมันจะยิงก็แล้วไปครับเนาะทำไมต้องเลิกไอ้เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์คนบนถังปากถังนั่นเอาแบงค์ส่งมาคว้าผิดพอคว้าผิดรถเสียหลักเลยโดดถังตายเลยพอหากตายเลยเราก็ถวายบังคมลาถ้าไม่งั้นเราคงม่องเท่งคงไม่เจอโยมเนาะคงตายไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้เป็นเวลานานมากอาจจะเป็นเด็กรุ่นจะเล็กกระเสตะหลังบอกไอ้หนูมึงได้กี่รอบแล้วบอกยังไม่ได้สักรอบเลยลุง5 รอบเลยนะมีคนดูเหรอนี่ยังไม่ทันจะดึกเลยแล้วทางหัวค่ำ5 รอบเนี่ยได้เงินเยอะขอดูหน่อยได้ไหมเลยก็เข้าไปดูระบำตะหลังนึกว่าเล่นยังไงนึกว่าเล่นเรื่องประสังทองเนาะแล้วก็คนดูนะไม่มีหนุ่มมีสาวเลยไม่มีเลยเนี่ยรุ่นโยมนั่นเลยหนุ่มๆอย่างเนี้ยรุ่นนี้หนวดงอกนั่นเลยต้องขอโทษเลยออกเลยพี่โทเลยลุงลังเนี่ยระบำลุงอย่างเงี้ยเหรอไอ้หลานนี่แหละระบำลุงอย่างเงี้ยได้เงินเยอะถุงง้อเคยดูไหมสิงคโปร์ไม่มีเหรอระบำมันนะสิงคโปร์ไม่มีเนาะมีแต่ประเทศไทยเดี๋ยวนี้มีหางเครื่องรู้จักหางเครื่องไหมนี่อยู่สิงคโปร์ไม่รู้จักหางเครื่องไหมที่ตูดสายไปสายมาเอาตีนอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมรู้จักโทนัสไหมร้องค่าน้ำนมของแม่วันแม่12 สิงหาสนามหลวงแหมมันเป็นฝรั่งแท้ๆค่าน้ำนมของแม่แค่ไหนแล้วน้ำตาไหลหยดร้องแล้วผู้หญิงฝรั่งร้องเพลงวัฒนธรรมไทยนุ่งผ้าไหมคนไทยร้องเพลงอะไรรู้ไหมนี่มันนอกเรื่องแล้วร้องเพลงไทยค่าน้ำนมของเมียดีที่สุดอะไรจะดีถ้านมเมียนมแม่จะดีได้อย่างไรเนาะใช่ไหมอันนี้เพลงฝรั่งมันร้องไอโชว์อะไรโชว์นัดอะไรเนี่ยโยมรู้จักไหมโอ้โหร้องแอวเก่งจัง เขาลือกันนะอาตมายังไม่ได้ไปดูว่าจะหามาเล่นที่วัดเราทุกหน่อยเนาะโชว์นัดกับแม่โชว์นิดร้องเก่งทุกร้องด้นเก่งเลยคนไทยสู้ไม่ได้คนไทยร้องค่าน้ำนมของเมียชะได้แต่โชว์นัดร้องค่าน้ำนมของแม่อะไรดีทีละหยดทีละหยาดเนี่ยน้ำนมแม่เนี่ยแหมซึ้งใจร้องแล้วน้ำตาไหลเลยไม่ใช่เราน้ำตาไหลนะตัวเขาน้ำตาไหลเขาคิดถึงแม่เขา
แต่เราไม่ทราบว่าแม่เขาเป็นคนไทยหรือเปล่าแต่ทำไมร้องเพลงเก่งได้ทุกอย่างเพลงบางใบก็ร้องได้เพราะมากแล้วก็เพลงแอวเพลงภาคอีสานหมอลำว่าได้สวยถุงงอร้องเพลงได้ไหมร้องได้แล้วเนาะแต่ทุกคนเนี่ยร้องได้ทั้งนั้นร้องได้ไหมร้องได้เพลงเดียวมั้งนะร้องได้เพลงเดียวร้องไห้เนาะร้องไห้ร้องเป็นแต่ร้องเพลงร้องอย่าไปร้องมาเลยเนาะแต่ก็รู้ไว้เชวาเชบาแบกหามมีประโยชน์เหมือนกันนะเราอายฝรั่งร้องเพลงได้เยอะหมดคานนมของแม่แล้วก็คุณของบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ร้องได้เพราะมากเป็นฝรั่งแท้ๆแล้วร้องชัดเจนนะร้องได้ชัดแล้วก็เสียงดีด้วยคนไทยแพ้เราก็ไม่รู้ว่าเขามาฝึกได้ตรงไหนยังไงนี่กล่าวถึงว่าการเจริญพระกรรมฐานมีประโยชน์ในชีวิตจิตประจำวันมากโยมกลับไปแล้วก็ตั้งใจทำเดินจงกรมเนี่ยมันมีประโยชน์5ประการ1เป็นการอดทนต่อการมาเป็นเพียรเดินทางไกลอดทนต่อการเดินทางไกลอดทนต่อการมาเป็นเพียร3ทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายได้4ทำให้อาหารที่รับทานไปย่อยได้ง่าย5สมาธิการเดินจงกรมตั้งได้นานกว่านั่งต้องเดินก่อนแล้วค่อยนั่งไปต่อไปได้ผลอย่างสมค่าปรารถนาถ้าเรามีบุญอยู่ตรงนี้ตั้งสติปัญญาจะอธิษฐานแล้วก็ขึ้นถ้าเราไม่มีอะไรเลยเนี่ยอธิษฐานจะขึ้นได้ยังไงอธิษฐานไม่ขึ้นอย่าไปปรารถนาให้มันสูงเอาแค่นั่งเจริญสติปัญญามันปวดเมื่อยกับกำหนดปวดหนอเป็นการศึกษาเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไปจิตจะได้ไม่ภาวะผวังจิตจะได้ไม่เป็นหลงจิตจะได้กลับมามันจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะไม่ปวดไม่เมื่อยถ้าบางคนเนี่ยมันปวดพวกเข่าปวดอะไรบางทีอายุยังน้อยยังไม่มากนักเราก็เพิ่มยาลงไปไอ้ตะไคร้ชงดีสุดอีกคนหนึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเป็นเบาหวานไอ้พวกเข่าเนี่ยหมอบอกว่าเสื่อมต่อไปคุณจะเดินไม่ได้เราต้องเจาะเอาน้ำออกแล้วก็ต่อไปเดินไม่ได้แน่นอนอายุเพิ่ง30ยังสาวอยู่เราบอกว่านี่โยมเชื่ออาตมานะกินน้ำตะไคร้ด้วยแล้วเดินจงกรมแต่พึ่งหมอไม่ให้เดินไม่หนักกระดูกเสื่อมไม่เป็นไรไม่ต้องไปกลัวตายทานน้ำตะไคร้ห้ามทานกาแฟก็กระดูกนี่มันแถลงแต่เขาเป็นเบาหวานเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเบาหวานอย่างแรงบางครั้งฟูกเป็นลมไปเลยต้องเอาน้ำตาลมาหยอดใส่ปากถึงจะค่อยฟื้นหนักเข้าเดินจงกรมแล้วน่ะแล้วก็ต้มแล้วก็ชงตะไคร้เลยพลอยเบาหวานหายไปด้วยเบาหวานก็หายด้วยแล้วก็กระดูกก็หายคือว่าตรงนี้ต้องไปผ่าต้องใส่ไอ้อะไรพลาสติกเป็นลูกสะบ้าแทนหายเลยกลับแข็งขึ้นมาเดี๋ยวนี้ยังอยู่เมื่อวันเชิญก็มาที่วัด5 ปีไปแล้วอายุ35ได้บอกว่าหลวงพ่อคะหนูกำลังแรงขึ้นแล้วไม่ปวดไม่เมื่อยเลยขับรถสบายมากตอนนี้ขับรถไม่ได้ไอ้ตรงข้อนี่มันเสื่อมลุกจากรถทีจะเดินนี่ลำบากจะลุกทีจะนั่งทีลำบากมากเดี๋ยวนี้ลุกได้เลยสบายนี่แหละเดินจงกรมแล้วก็ประกอบยานี่หน่อยคือตะไคร้ชงเลยบอกว่าหนูไม่ทราบว่ามันแก้เบาหวานได้เคยไปตรวจเบาหวานทุกสัปดาห์หรือ1 เดือนหมอบอกว่าเบาหวานทำไมหายไปนี่อาตมาก็พูดมาพอสมควรแล้วอุตส่าห์ตั้งใจนะเจริญกรรมฐานสวดมนต์เป็นนิดอธิษฐานจิตเป็นประจำอโหสิกรรมมันก็แผ่เมตตาพอสบายอกสบายใจแล้วโยมก็ตั้งใจแผ่เมตตาจะให้ใครเราก็บอกไปเลย
ไม่จำเป็นต้องไปนั่งกรรมฐานหรือสวดมนต์ก่อนถ้าอารมณ์ดีนะใจสบายปลอดโปร่งเนี่ยแล้วก็อุทิศให้ได้กำลังขับรถเนี่ยอารมณ์ดีๆจะแผ่ไปให้ลูกที่อเมริกาลูกกำลังเรียนหนังสือก็ได้ผลถ้าอารมณ์ไม่ดีอย่าไปแผ่ไม่ออกเสียเวลาเปล่าทำไมจะแผ่ได้ต้องไปสวดมนต์ก่อนแล้วก็ภาวนาให้อารมณ์ดีกำหนดให้จิตดีมีปัญญาจะแผ่ให้ใครก็ได้สวดมนต์ไปเนี่ยอธิษฐานจิตเป็นประจำอธิษฐานจิตตัวนี้แปลว่าอย่าทิ้งงานและหน้าที่ไม่ใช่อธิษฐานขอให้เป็นโน่นเป็นนี่ไม่ใช่ถ้าเราดีแล้วมันก็เป็นได้เองโดยอัตโนมัติอย่าทิ้งหน้าที่การงานรับผิดชอบเอาโหสิกรรมก่อนแล้วก็แผ่เมตตาอย่าโกรธใครไว้ในใจอย่าผูกใจโกรธอิจฉาริษยาท่านผู้ใดแล้วเราก็แผ่เมตตาออกเอาโหสิกรรมก่อนไม่โกรธโยมจะได้ผลสมคารมากปรารถนาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลทั้งหลายโปรดประทานพรให้ญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขสันต์นิรันดรขอจงเจริญจตุพิรพรชัยสี่ประการมีอายุขอยืนนานมโนผิวพรรณผ่องใสสุขขังก็ให้สุขภาพกายอนามัยทุกท่านโปรดได้ใจดีโรคภัยไข้เจ็บมีก็โปรดหายสิ่งทั้งหลายที่คิดไว้ในบัดนี้จะคิดต่อไปโอกาสหน้าจงพลังงานเกิดความสำเร็จผลิตผลสมเจตจำนงความมุ่งมาปรารถนาด้วยการทุกท่านณโอกาสบัดนี้เทินขอเจริญพรทุกท่านคุกเข่าค่ะใครตั้งใจทำดีอย่าไปกังวลเรื่องปากคนเพราะต่อให้เราดีขนาดไหนหากไม่ถูกกิเลสเขาก็ไม่ชอบไม่เข้าใจเขาก็ตำหนิดังนั้นดีชั่วไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาว่าเราแต่อยู่ที่เราเองทั้งหมดเรารู้เราเองก็เพียงพอแล้วโอวาทธรรมหลวงพ่อจรัญ ติตธรรมโมขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ